มีหรือเปล่ามันเย็นนะเดี๋ยวพี่นั่งใกล้อ๋อมาใกล้ๆเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสไม่น่าไหวนะเพราะว่าท่านเป็นเป็นจะบอกไข้ทับฤดู ท่านเป็นไข้โอ้ฤดูนี้ด้วยเดี๋ยวเนาะขออนุญาตแพทย์หนังสือสวดมนต์ที่อยู่ต่อหน้าคุณโยมนั้นก็เป็นหนังสือสวดมนต์ฉบับวัดฝายหินโอ้ยเดี๋ยวกันแล้วก็ต้องบอกว่ามีความยินดีที่วันนี้วัดฝายหินของเราได้รับไฟพระฤกษ์เนาะจากองค์สมเด็จพระสังฆราชปัจจุบันนะแล้วก็พร้อมกับน้ำมนต์ที่เดี๋ยวตอนนี้ผสมเป็นที่เรียบร้อยช่วงท้ายของวันนี้เป็นการเจริญพุทธมนต์แล้วก็สามโมชนียคาถาให้กับคุณโยมเนี่ยท่านก็จะพรมน้ำมนต์นี้ให้กับทุกท่านเพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ณตอนนี้ด้วยณตรงนี้ก็คงจะได้เวลาอันถือว่าเป็นเหตุให้ต้องช่วงนี้ทำวัดเย็นก็หลวงพี่ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งเนาะกับชาวบ้านฝ่ายหินที่ต้องบนวัดต้องใช้เสียงในเรื่องของการทำวัดเย็นตรงนี้สำหรับสิ้นปีแห่งความสุขของคุณโยมล่ะก็ขอเจริญพรกับทุกท่านด้วยสาธุครับต่อไปก็ให้คุณโยมเปิดหนังสือไปหน้าที่1เนาะคำบูชาพระรัตนตรัย
เดี๋ยวกราบพร้อมกันเนาะกราบหนึ่งกราบสองกราบสามโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกะเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอาภิปุชยามาสาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปะมานาสาอิเมสังกาเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิต่อไปก็เปิดไปหน้า15นะหันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตบุภาคณามาการันเจวะพุทธานุสตินยัญจักกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกาลยาโนกิติสัทโธอาวุคโตอินติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอานุนตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวะติหันธรรมยังพุทธาภิขิติงกโรมาเสทาวาระหันตาวารตาทิคุณาภิยุโต
ส่วนทาพิยานาการุณาหิสามาคาตาโตโพเทสิโยสุชานาตังกามาราวาสุโรวันธามหังตามารานังศิราสาชิเนทังพุนโทโยสัพพปานินังสารนังเขมามุนตามังปัทมานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะสามิทาโสพุทโธเมสามิกิสโรพุทโธดงคาสาคาตาจาวิทาตาจาหิตันสาเมพุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันเชเวตันเจทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธันเสวะสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัญจวันเชนะวัฏไทยังสาธุสาสเนพุทธังเมวันธรรมะเนนายังวนยังปัสสุตังอิทาสัมเพอันตารายาเมมาเฮสวงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายังพุทโธปฏิคันหาตัวชยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเทหันธรรมยังธรรมานุสตินยังกาโรมาเสสวากขาโตภาคาวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัญจันตังเวทิตัมโพวินโยหิเตหันธรรมยังธรรมาภิคิติงกาโรมาเสวะคาตาตาทิคุณโยคาวะเสนะไสโยโยมาคาปากะปาริยัตติวิโมคาเพโทธัมโมกุโลกัปปตนาตถาธาริธาริวันธามหังตามหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัมภปานินังสารนังเขมามุนตามังทุนติยานุสตินทานังวันธามิตังสิเรนะหังธัมมาสหันสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโรธ
ธัมโมทุกขาสัคคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมธัมมาสังนิยาเทมิสาริระเชเวตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิธัมมาเสวะสุธรรมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวันเชนะวัตถยังสัทธุสาสเนธัมมังเมวันธมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสวงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตังการันตะเรสังวริตุงวะธัมเมอันธรรมยังสังขานุสตินายังกาโรมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิการณิโยอนุวันตารังบุญญาเขตังโลกัสสาติหันธรรมยังสังขาภิกิติงกโรมาเสสัทธรรมโชสุปฏิปัติคุณาทิยุโตโยธาภิโทอริยบุคคลสังฆเสโทศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธามหังตมริยานาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมามุตตามังตาติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังสังฆาสาหัสสมิทาโสสังโฆเมสามิกิสโรสังโฆทุกขาสัคคาตาจาวิทาตาจาหิตาสเมสังฆาสาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิสังขารโสปฏิปันนตังนาทิเมสารนังอัญญาสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัญจวันเชนะวันไทยะสัทธุสาสเนขังเมวันธมาเนนะยังวันยะปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสวงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายวะเจตสาวา
สังเคกุกามาบกตังมายายังสังโฆปฏิคันหาตุอาจายันตังการันตะเรสังวริตุงวาสังเคหันธรรมยังสลพันเยนาพุทธมังคาลาคาทายโยภานามาเสสัมพุทโธทิปัฏฐังเสนโธนิสินโนเจวามาชิเมโกนทันโยปุปภาเคจาอาคเนยเยจากาสะโปสารีบุตโตจะทักขิเนหารติเยอุปาลิจาปัญชิเมปิจานันโทภายาเพจะขาวามปติโมคคัลลาโนจะอุตตะเรอิสาเนปิจาราหุโลอิเมโคมังคาลาพุทธาสัมเพอิทาปฏิทิตาวันทิตาเตสามเพหิสักการเรหิจะปูชิตาเอเตสังอานุภาเวนะสัพพโสทิภวันตุโนอิเจวะมาจันตานามาสนายยังนามาสมาโนรัตนาตายังยังปุญญาภิสันทังวิปุลังอาราทังตัสสะนุภาเวนะตันตรายโยหันธรรมยังอติตาปัญจเวคนาปารังบานามาเสอาชมายาปัจจเวคิตาวายังจีวรังปริภุตังตังยาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆารายาอุณหาสะปฏิฆารายาดังสัมมากัสสาวะตาตาปัสสิริสัพพสัมภาสานังปฏิฆารายายาวาเนวะหิริโกปินาปฏิชาธานาทังอาชามายาปัจจเวคิตาวาโยปินทาปะโตปาริภุตโตโสเนวะทวายานามัทยานามันดานายานาวิภูสนายา
ยาวะเดวะอิมาสกายาสาธิติยายาปานายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุขหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปเทสามิยาตาราจะเมภาวิสติอนาวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติอาชามายาอาภาเจ้าเวคิตาวายังเสนาสนังปริพุตังตังยาวะเทวาเสตาสาปฏิฆาตายาอุณหาสาปฏิฆาตายาดังสามกาสาวาตาตาปัสสิริสาปัสสัมภาสานังปฏิฆาตายายาวะเทวะอุตุปาริสายาวิโนทานังปฏิสัลลานารมัทธังอาชามายาอาปาจาเวคิตาวายโยคิลานาปัจจยเพสัชาปาริคาโรปาริพุตโตโสยาวะเดวะอุปานานังวัยยาภาธิกานังเวทานานังปฏิฆาดายาอาภยาปัชชาปรมัตตายาติต่อไปเปิดไปหน้า25หันธรรมยังอุทิสนาทิธานาคาทายโยภานามาเสมีนาบุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุณโนตาราอาจาริโยปการาจามาตาปิตาจายาตากาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมาราชาอินทาจาโลกาปาลาจาเทวตายาโมมิตามนุสาจามาชาตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขีปังปะเปทาโวมะตังอิมินาบุญญากาเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขีปะหังสุระเพเจวะตันหุปาทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวามิภาณโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาทาชาโตภเวภเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยามหินามาราราพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาทิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาต่อไปเปิดไปหน้า170เนาะบทอิติปิโสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชา
จารณสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัญจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจันตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลายสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสันติพาหุงสหันสมาพิเนมิตาสาวุทันตังครีเมกรังอุทิตะโคราสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกามจิโยทิคาสาภารันติงโครัมปนาราวกามะขามทัตถยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานินาราคิริงคาชาวรังอติมันตาภูตังทาวะขิจักามสลิวสุธารุนันตังเมตังภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคลานิโอคิตาชาคามติหาทาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตังอิทิภิสังขตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคารานิกาตวานาคาธามุตาระอิวกาภินิยาจินจายทุนาวจานังทายกายมันเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชัยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนังอติอันทภูทังปัญญาปฏิปัชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชัยมังคารานินันโทปนันทพุชะทังวิพุทังมหินเทบุญเตนะเทระพุจเค
นาธมาปยันโตอินทุปเทสวิธินาชิตามามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชัยมังคารานิทุกขาทิทิพุชเกนะสุธาทหาทั้งพร้อมมาวิสุทธิชุติเมติภกาพิธานังญาณาคเทนะพิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุชยมังคาราทัคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทิอิตวานาเนกวิวิธานิจุปะทวานิโมขังสุขังอธิคามยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายาสัมภาดานินางบุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสกายานังนันทิวันธโนเอวังตาวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคาเรอปลาชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโปคาเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตาสุขโนสุมุหุนโตจัสุยิทั้งพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปานิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกาตวานาลพันตาเทปทาขีเนต่อไปเปิดไปหน้า185ทานาปารามิสัมปันโนทานาอุปปารามิสัมปันโนทานาปารมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลปารามิสัมปันโนศีลอุปปารามิสัมปันโนศีลปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารามิสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามิสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถ
ปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารามิสัมปันโนปัญญาอุปปารามิสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยาปารามิสัมปันโนวิริยาอุปปารามิสัมปันโนวิริยาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารามิสัมปันโนขันติอุปปารามิสัมปันโนขันติปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปารามิสัมปันโนสัจจะอุปปารามิสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานะปารามิสัมปันโนอธิฐานะอุปปารามิสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารามิสัมปันโนเมตตาอุปปารามิสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารามิสัมปันโนอิติปิเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารามิสัมปันโนอุเบกขาอุปปารามิสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารามิสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะทาสะปารามิสัมปันโนทาสะอุปปารามิสัมปันโนทาสะปรมัตถปารามิสัมปันโน
เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบ เบ่ ก ง ขา ขาปารา มี สัมปันโนอิติปิโสภะคะวาต่อไปเปิดไปหน้า209เนาะหน้าสุดท้ายบูรพารสมิงพระพุทธคุณนางบูรพารสมิงพระธรรมเมตตังบูรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยาวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตัวอาคาเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคาเนรสมิงพระธรรมเมตตังอาคาเนรสมิงพระสังฆานะทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตัวทักษิณลสมิงพระพุทธคุณาทักษิณลสมิงพระธรรมเมตตังทักษิณลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตัวหรดีรสมิงพระพุทธคุณาหรดีรสมิงพระธรรมเมตตาหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัมภทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณังวาจิมรสมิงพระธรรมเมตตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกภาโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัมภลาภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตัวพายารสมิงพระพุทธคุณังพายาปรสมิงพระธรรมเมตตังพายาปรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม
ราคันตัวสุราคันตัวอุดรราสมิงพระพุทธคุณังอุดรราสมิงพระธรรมเมตังอุดรราสมิงภาสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สาเนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตุอีสานราสมิงพระพุทธคุณังอีสานราสมิงพระธรรมเมตังอีสานราสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สาเนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตุปัทวีรสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรสมิงพระธรรมเมตตังปัทวีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สาเนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเมราคันตัวสุราคันตุอากาศรสมิงพระพุทธคุณังอากาศรสมิงพระธรรมเมตตาอากาศรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคาพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สาเนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุต่อไปก็ทำสมาธิภาวนาเนาะนั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายเท้าขวาทับเท้าซ้ายก็เป็นการนั่งสมาธิแบบเบื้องต้นในระยะสั้นทุกๆครั้งเวลาเราสำหรับในการทำวัดเย็นก็จะเป็นการนั่งสมาธิของเราพระภิกษุสงฆ์สามเณรวัดฝายหินซึ่งณตรงนี้นี่เองในส่วนของสมาธิเรานั้นก็เน้นในเรื่องของความนิ่งความสงบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านเป็นผู้นำในสิ่งต่างๆที่เราและท่านนั้นอาจจะมองข้ามพระสูตรต่างๆนั้นได้ถูกจัดตั้งขึ้นเรียงขึ้นด้วยความเป็นไปของโลกใบนี้ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นที่มาของเหตุและปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้เป็นผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ค้นพบสัจธรรมอันยิ่งใหญ่สี่กฎธรรมชาติที่เราท่านรู้กันดีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ค้นพบและนำมาซึ่งกฎแห่งความจริงดังเช่นใบไม้ที่อยู่ในกำมือครั้งหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ถามพุทธสาวกของท่านว่าระหว่างต้นไม้ใบไม้ที่อยู่ในป่าด้านหลังกับใบไม้ที่อยู่ในกำมือ
ท่านบอกได้ไหมว่าใบไม้ที่ไหนเยอะที่สุดพุทธสาวกจึงบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอ๋อใบไม้ที่อยู่ในป่าด้านหลังพระพุทธเจ้าค่ะองค์พระผู้ทรงสัพพัญญูจึงได้บอกว่าถูกต้องใบไม้ที่อยู่ด้านหลังในป่านั้นเป็นสิ่งที่เราได้ค้นพบและได้ฝึกได้ทดลองกันมาทั้งหมดทั้งมวลในทุกกับทุกชาติแต่บัดนี้เราหยิบเอาใบไม้เพียงหนึ่งกำมือเท่านั้นมาเป็นแก่นแห่งธรรมเพื่อบอกกล่าวให้คนทุกคนนั้นได้รับรู้ว่านี่คือแก่นธรรมโดยแท้จริงกฎธรรมชาติ4กฎที่เราและท่านไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เลยกฎข้อที่1คือกฎแห่งกรรมกฎต้องบอกว่ากฎแห่งกรรมนี้ไม่มีใครหนีพ้นทุกชาติทุกกับทุกกันทุกอสงไขยเป็นไปตามสิ่งที่เรากระทำเรานั้นกระทำสิ่งใดก็ตามให้กับโลกโลกก็จะคืนสิ่งนั้นกลับมาหาเราเรากระทำสิ่งใดไว้กับคนสิ่งนั้นเหตุการณ์นั้นก็จะกลับมากระทบกับเราเช่นกันนี่คือกฎของสมดุลโลกดังนั้นกฎแห่งกรรมใครทำใครรับสร้างกรรมดีโลกก็จะตอบแทนสิ่งดีมาให้เราโลกอยู่ได้เพราะมนุษย์เป็นผู้เอื้ออาทรแต่มนุษย์อยู่ไม่ได้ถ้าโลกนี้ไม่เอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์นั่นก็คือการแตกดับการเกิดดับของโลกนั่นเองกฎข้อที่2ที่เราท่านไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เลยและเป็นสัจธรรมอันความจริงซึ่งในวันนี้หลายๆท่านก็ได้ฝึกอสุภกรรมฐานหลวงพี่จึงใช้กฎข้อนี้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้ทุกท่านนั้นได้เกิดความไม่กลัวกฎข้อนี้คือกฎแห่งไตรลักษณ์การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นภาพลวงตาทั้งสิ้นสิ่งนี้เมื่อเกิดขึ้นสิ่งนี้ก็ตั้งอยู่สิ่งนี้เมื่อตั้งอยู่สิ่งนั้นก็ดับลงสิ่งนั้นดับลงสิ่งนี้จึงกลายเป็นสูญญตาทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันคือภาพลวงตาที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้บอกเอาไว้กับคนทั้งโลกว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่เป็นเรื่องจีรังวันนี้เรามีความสุขเมื่อวานเรามีความทุกข์เพราะต้องหาเงินแทบตายพอวันนี้มีความสุขกินกันอย่างอิ่มเอมเปรมปรีแต่พอวันพรุ่งนี้เรากลับมาทุกข์เหมือนเดิมเพราะเงินนั้นหมดไปก็ต้องหากันใหม่แล้วความสุขอยู่ตรงไหนล่ะเพราะสุขตรงนี้เราเองก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องไขว่คว้าแล้วก็หาทั้งหมดทั้งมวลคุณโยมทั้งหลายกฎแห่งไตรลักษณ์เป็นกฎที่แท้จริงวันนี้อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะฝึกในอสุภกรรมฐานในส่วนของอสุภกรรมฐานที่หลวงพี่นั้นพยายามจะชี้ให้คุณโยมได้เห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมิใช่ความจริงด้านหลังที่เรานั่งอยู่อย่างวันนี้เป็นต้นหลุมศพใครต่อใครท้ายที่สุดแล้วก่อนที่เป็นหลุมศพมันก็คือภูเขาเขามาขอพื้นที่เพื่อจัดตั้งเป็นสุสานเมื่อก่อขึ้นเป็นรูปทรงปุ๊บเอากระดูกคนเข้ามาใส่เรากลับไปกลัวในสิ่งที่มันไม่ควรจะกลัวเพราะท้ายที่สุดแล้วลองเอามือบังลงแล้วเหลือแค่ฐานมันก็ยังเป็นภูเขาคุณโยมและถ้าเราตีกูเอาออกมาแล้วเอากระดูกนั้นมารวมกับกระดูกพ่อกระดูกแม่เราจะชี้ได้ไหมว่าตรงไหนคือกระดูกของพ่อของแม่เราก็ชี้ไม่ได้นั่นแหละคือความจริง
ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลย มันคือความว่าง มันคือภาพลวงตา ความกลัวคือภาพลวงตาที่อยู่ในใจเรานั่นเองหลวงพี่จึงให้ชี้ให้เห็นถึงความจริงที่มันเกิดขึ้นนี่คือกฎข้อที่สองกฎแห่งไตรลักษณ์กฎข้อที่สามนั่นคือกฎแห่งความจริงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบนั่นคือกฎแห่งอริยสัจสี่ทุกข์อะไรที่ทำให้เราเป็นทุกข์สมุทัยเราหาเหตุแห่งทุกข์เจอไหมเราต้องรู้ก่อนว่าทุกข์มันเกิดจากอะไรเกิดขึ้นตรงไหนนิโรธเราต้องหาจุดที่เคลียร์มันให้ได้กับทุกข์อันนั้นเมื่อเราเคลียร์ได้แล้วเราจึงเข้าสู่ความเป็นมรรคทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราขจัดได้โดยการหยิบมาพิจารณาด้วยปัญญากฎแห่งอริยสัจสี่นั้นเป็นกฎที่ศาสนาพุทธสอนให้ตายตัวที่สุดวิทยาศาสตร์สอนการค้นคว้าและการค้นพบจึงไม่มีวันสิ้นสุดเพราะนั่นคือเกิดการสงสัยจึงหาข้อสงสัยให้จบลงด้วยข้อโต้แย้งและตั้งทฤษฎีขึ้นมาจุดสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจึงตั้งเป็นทฤษฎีและสมมุติฐานเกิดขึ้นนี่คือกฎของวิทยาศาสตร์แต่กฎของศาสนาพุทธนั้นทำด้วยกันสองข้อที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เอ่ยไว้สองข้อนี้นั่นก็คือพูดถึงในเรื่องของทุกข์และการดับทุกข์การดับทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นพระพุทธองค์บอกว่าเมื่อเรารู้จักดับทุกข์แล้วทุกข์นั้นหายไปทันทีมันจะไม่มีอะไรที่ไปมากกว่านี้นั่นก็คือเข้าสู่ห้วงของพระนิพพานกฎข้อที่สี่ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้บอกไว้มันเป็นกฎของการเวียนว่ายตายเกิดกฎแห่งการกงล้อแห่งกรรมกฎของอิทัปปัจจยตานั่นก็คือกฎของปฏิจจสมุปบาทความโยงใหญ่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องอันเป็นภาพลวงตาที่มนุษย์นั้นทุกๆคนตกหลุมในภาพลวงตานั้นและยังคงเวียนว่ายตายเกิดอยู่จนถึงปัจจุบันองค์หลวงตามหาบัวจันทสัมปันโนท่านจึงได้กล่าวว่าจิตของเรานั้นไม่เคยดับจิตคนเรานั้นไม่เคยตายจิตดวงนี้มันอยู่มาแล้วเป็นอนันตการเพราะฉะนั้นทุกชีวิตไม่เคยตายจริงเพียงแต่สังขารของเรานั้นหมดแล้วซึ่งอายุแห่งการใช้งานเมื่อสังขารหมดอายุในการใช้งานจิตนั้นก็ออกมาแล้วเที่ยวตระเวนหาแดนเกิดใหม่แดนเกิดในที่นี้เกิดแรกนั้นเกิดเป็นเหตุแห่งตามกรรมของแต่ละคนใครที่ทำความเป็นกุศลไว้ในช่วงชีวิตของความเป็นมนุษย์การมีธาตุขันธ์โดยสมบูรณ์จิตนั้นส่งผลให้ไปอยู่ในสุขติภูมิมีความเป็นสุขทางจิตหากท่านใดที่ทำแต่เรื่องอกุศลในความเป็นมนุษย์ตอนที่มีธาตุขันธ์อันสมบูรณ์เมื่อร่างกายนี้สิ้นสุดลงตัวจิตนี้ยังคงดำเนินการรับความทนทุกข์ในทุกขติภูมิจิตดวงนี้จะร้อนรนจิตดวงนี้จะเศร้าหมองจิตดวงนี้จะถูกทรมานนั่นคือเหตุแห่งทุกข์ในขณะที่ยังมีธาตุขันธ์ดำรงอยู่แต่ไม่ประกอบความดีเพราะฉะนั้นการประกอบความดีและจิตของเรานั้นเป็นพลังบวกคุณโยมสามารถดูได้เวลาเราทำความดีจิตเราจะอิ่มเอิบเราใส่บาตรเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เราบริจาคเลือดแม้กระทั่งเราขับรถไปส่งคนนั้นคนนี้
ด้วยน้ำจิตน้ำใจแค่นี้เมื่อเราอยู่คนเดียวคุณโยมก็ยิ้มแล้วนี่แหละคือบุญบุญคือแสงสว่างในจิตใจนี่แหละคือสวรรค์สวรรค์ทั้งที่เรายังไม่ตายของจริงแต่ถ้าเราเอาแต่โมโหโทโสเจ้าอารมณ์หงุดหงิดขี้ระแวงขี้วีนนินทาทุกสิ่งอันแม้กระทั่งการก่ออาชญากรรมสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่ว่าใครก็แล้วแต่ชีวิตมองความทุกข์เป็นความสุขอันนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่ลุแก่สังขารตนมิจฉาทิฐิอยู่กำเนิดในจิตเป็นว่าเล่นพอตายลงเท่านั้นแหละสิ่งต่างๆนั้นจะประดาประเด็งเข้ามาปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลคุณโยมหลวงพี่จะบอกว่าทุกวันนี้เราหาความสุขให้มากที่สุดโดยเฉพาะยิ่งสุขในทางที่ถูกสุขทางใจเราไขว่คว้าหาเงินทองมามิใช่ว่าเพื่อจะมารักษาตนถ้าคุณโยมไม่ทำให้ชีวิตมีความสุขมีพลังบวกเข้ามาในชีวิตคุณโยมก็จะพบแต่โรคภัยคุณโยมเร่งทำงานทำการให้คนอื่นเขาร่ำรวยแต่คุณโยมไม่นึกถึงสุขภาพตนวันหนึ่งที่พลังลบมันเต็มที่สุขภาพเริ่มเสื่อมโทรมในวันนั้นเราต้องรักษาแล้วใครล่ะเป็นคนรักษาถ้าไม่ใช่ตัวเราเองแม้กระทั่งจิตของเราก็ตามถ้าจิตของเราดวงนี้มันช้ำไปแล้วใครล่ะจะมารักษาจิตของเราถ้าไม่ใช่ตัวเราเองดังนั้นนี่ก็เป็นธรรมคถาสั้นๆที่หลวงพี่นั้นได้เป็นผู้นำสมาธิในลำดับนี้ก็ค่อยๆถอนสมาธิด้วยเวลาอันสมควรแล้วก็ขอมอบตรงนี้ให้กับท่านอาจารย์ภูมินทร์ต่อไปเจริญพรต่อไปเปิดไปหน้า84เนาะบทแผ่เมตตาสัมเพสันตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภายาปัญชาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาราผู้ชาที่เกิดเป็นอันทาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปาปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทุกตัวสัตว์เถิดต่อไปจะกรวดน้ำเนาะแบบพื้นเมืองล้านนา
อิตังทานา นา กัมมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิทังศีลากัมมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกาตาพังกัมมังสาเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสามิงทาเนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตัวมาตาปิตาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันตัวสัพเพยาตกาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันตัวสัพเพอายาตกาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันตัวสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันตัวสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันตัวสัพเพเทวาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันตัวสัพเพอาจาริยุปัชฌยาสุขิตาโหนตัวทุกขาปามุนจันโตสัพพะสัพพตินังสามิฉันตุโวพุทโธมังคาลาสัมพุทโธสัมพุทโธทิปัฏฐุตตโมพุทธัมมังคาลามาคัมมาสัพพะทุกขปามุนจาเรธัมโมมังคาราสัมพุทโธคัมภิโรทุราโสอานุงธัมมะมังคาลามาคัมมาสัพพะพยาปามุนจาเลสังโฆมังคาราสัมพุทโธวาราทาขีเนยโยอนุตตโรสังฆมังคาละมาคัมมาสัพพะโรคะปะมูลจาเลต่อไปวันทาหลวงเนาะให้นั่งคุกเข่าวันทามิพุทธังสามังเมโทสังฆามัทธาเมพันเตวันทามิธัมมังสามังเมโทสังทาเมพันเตวันทามิสังฆังสาพังเมโทสังฆามัทธาเมพันเตวันทามิคารุปัชฌายาจาริเยสาพังเมโทสังฆามัทธาเมพันเตวันทามิกามัทธานังสาภาเมโทสังฆามัทธาเมพันเตวันทามิอาราเมพัทธาสีมายาสาพังเมโทสังฆามัทธาเมพันเตวันทามิเจติยังสาภาสาภาเนสุปาติทิตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสักกาลังสาธานาคาโลเกเทวะโลเกพระมาโลเกชัมพูทิเปรังกาทิเปสาริราธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาธาตุโยเจติยังคันทากุติงจตุราสิติสาหัสเสธรรมขันเทสัพเพสังปาทาเจติยังหังวันทามิสัพพโสกราบหนึ่งกราบกราบสองกราบสาม
ต่อไปวันทาน้อยให้หันหน้าไปทางประธานสงฆ์แล้วก็โน้มตัวลงเล็กน้อยเนาะวันทามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมยากาตังบุญญาสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังบุญยังไมหังนาทาภังสาธุสาธุอนุโมทามิ พระพุทธรักษาพระธรรมรักษาพระสงฆ์รักษาอายุวันโนสุขังปะลัง สาธุก็เป็นอันจบนะช่วงนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลา 19:23 นาทีเดี๋ยวเราจะพัก15 นาทีก่อนเนาะให้คุณโยมไปเข้าห้องน้ำห้องท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็มารวมตรงนี้ฟังเสียงคล้องกังสดานให้ดีแล้วก็เรามาเจอกันเพื่อที่จะต้องกระจายไปนั่งสมาธิในส่วนของตามสัญญาเนาะทางด้านหน้าทางด้านโน้นในส่วนของอสุภกรรมฐานในช่วงระยะเวลาตรงนี้ก็ให้ไปพักกันก่อนนิดหนึ่งนะพอได้อยู่ในอาณาเขตตัวเองแล้วดูอบอุ่นเนาะ นี่แหละจึงต้องมีกระโจมกรรมฐานเดี๋ยวประมาณสัก4 ทุ่มนิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปเนาะนะครับ4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่ง อีกรอบหนึ่งฮะมาเจริญพุทธมนต์ให้โยมซะหน่อย เดี๋ยวต้องนิดหนึ่ง มันจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณชาวบ้านฝายหินที่ให้อนุญาตให้วัดนั้นได้ใช้เสียงก็ เป็นการเรียกว่าปฏิบัติธรรมเพื่อข้ามปีโดยเฉพาะณตรงนี้พระอาจารย์สมัครจะร่วมด้วยใช่ไหมฮะในเรื่องอสุภกรรมฐานเต็นว่างเยอะเข้าห้องน้ำห้องท่าตอนนี้กุฏิรู้สึกกุฏินู้นจะเปิดแล้วเนาะเปิดแล้วให้เข้าห้องน้ำได้แล้วพอดีหลวงพี่โยนั้นยึดกุญแจต้องโทษท่านเลยนะท่านไม่เปิดไฟแล้วโยมเขาจะรู้ไหมเนี่ย น่ากลัวนะครับ น้ำปานะก็เต็มที่เลยได้เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่ที่หลวงพี่บอกว่าต้องมารวมกันเพราะว่าเรายังไม่ได้สมทานอัฏฐะนะศีลก็คือศีล 8เพราะนั้นให้หลวงพี่จึงให้กินขนมก่อนตอนนี้เบรกได้เบรกเลยนะแล้วก็เดี๋ยวพอสมทานศีล 8แล้วจบแล้วนะของขบเคี้ยวหมดสิทธิ์นะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนที่ต้องบอกว่าให้สมทานศีล 8เพราะว่าต่อไปนี้ถ้าคุณโยมอยู่ในศีล 8เวลาเข้ากรรมฐานมันจะมีกำลังมากขึ้นมันจะไม่เหมือนศีลโดยปกติที่เรามีอยู่ศีล 5นะเขาเรียกกำลังมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นอีกสักครู่หนึ่งเนาะก็ยังไงก็เหลือเต็นท์ให้หลวงพี่หลังหนึ่งแล้วกัน
ว่ายังไงในวันพรุ่งนี้ก็ใช้ไมค์เหมือนกันแต่ว่าเราทำวัดกันตรงนี้แหละแต่ว่าเป็น ช่วงเวลาประมาณ5:30เนาะคุณโยมไม่ว่ากันนะเพราะว่าเหมือนกับปลุกคุณโยมด้วยเสียงสวดมนต์และที่สำคัญก็คือว่าคุณโยมได้เตรียมใส่บาตรก็ให้รู้ไว้ว่าตอนนี้วัดฝายหินของเรานะแล้วก็ชาวบ้านฝายหินของเราเดี๋ยววันที่28 มกราคมอันนี้หลวงพี่ประชาสัมพันธ์เบื้องต้นเนาะว่าก็เราจะมีกีฬาหมู่บ้านบ้านเหนือบ้านใต้แข่งกันแต่รายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งก็จะให้ทั้งพระแล้วก็น้องเนรเนี่ยไปขอตัวนักกีฬาจากบ้านเลยแต่ละคนแต่ละหลังนะแล้วก็จะมีมหกรรมอาหารหรือสินค้า20 บาทนะมหกรรม20 บาทเพราะฉะนั้นหลวงพี่ก็เลยประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนว่าท่านใดอยากจะขายอะไรก็ขายแต่ต้องภายใน20 บาทห้ามเกินไปกว่านี้เพราะว่าเราอยากจะทำให้เป็นตัวอย่างเนาะให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างหากได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกท่านหมายถึงว่าไม่ใช่คนขายนะหมายถึงว่าลูกค้าของเราเนี่ยที่เดินทางเข้ามานะตรงนี้เราอาจจะมีครั้งที่2และครั้งที่3เกิดขึ้นให้เป็นกิจวัตรของบ้านฝายหินเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็เลยชี้แจงเอาไว้เนาะชาวบ้านจะได้มีอะไรคึกคักหน่อยหลวงพี่เอานะก็อันนี้น่ากลัวนิดหนึ่งในส่วนของความเข้าสมาธิแล้วโยมจุดประทัดพอมันปั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะสะดุ้งอันนี้น่ากลัวต้องระมัดระวังครับก็ตอนนี้คุณโยมมีกี่นัดจุดให้หมดเลยเด้อเพราะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการทำร้ายทางจิตเวลาเขานั่งสมาธิแล้วปั้งขึ้นมาอันนี้หลวงพี่เข้าใจเพราะมันเป็นเทศกาลน่ะมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วก็ขอความเมตตาของคุณโยมหน่อยละกันเนาะนะตรงนี้ ถ้าจุดก็ตอนนี้ยังได้อยู่จุดได้เลยหลวงพี่โยสร้างไลน์ใช่ไหมส่งภาพให้แต่ละคนเนาะโอ้ดีอ้าวท่านใดอยากจะได้ภาพตัวเองเนาะ
หลวงพี่โยแอบถ่ายหลายรูปเชียว หลวงพี่ตื่นลืมตาขึ้นมาก็เห็นตุโยกำลังเล็งเลย อากาศมันเย็นนะคุณโยมแล้วก็น้ำค้างมันแรง อันนี้คุณโยมที่นอนที่รถเนี่ย นะหลวงพี่บอกเลยว่า คุณโยมจะได้อีกหนึ่งบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศแล้วก็หลวงพี่ว่าดีนะเพราะเมื่อคืนหลวงพี่ก็ลองนอนดูเอ้ยเวิร์ก ที่รถเลยรถบัสเลย เสียดายว่ากั้นผ้าไม่ทัน ถ้ากั้นผ้าทันนี่หลวงพี่น่าจะนอนได้อีกก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นิมิตหมายที่ดีมากเลยของวัดฝายหิน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเราได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากคุณลุงทองดีนะมาด้วยกัน19 องค์ ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยมาอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของวันนี้ก็ได้รับน้ำมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชอีกก็ทั้งหมดเป็นไปตามเหตุปัจจัยแต่หลวงพี่ทำปฏิทินให้ไม่ทัน เดี๋ยวนะ2 4 6น่าจะได้อยู่หลวงพี่ทำคืนละ15 อันเท่านั้นเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวกี่โมงแล้วได้อะไรหรอกฮะอะไรลูก ทำไมอุ๊ยอะไรลูกฮะทำไมแตกตื่น อันนี้เขาเนนเขาก็ยื้อหมากันไอคนนี้ก็ดึงกลับด้านนี้ไอคนนั้นก็ดึงไปด้านนู้นหมาตัวขาดพอดี ตั้งเอ้ยนั่นคุณโยม ก็ที่จุดประทัดนี่ก็เอาจุดให้หมดลูกก่อนเลยเพราะเดี๋ยวเวลาเข้าสมาธิแล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมท่านจะแย่กันเนาะอันนี้ ก็บนวัดฝายหินนี่แหละก็เรากำลังทำการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีเนาะคือในเรื่องกรรมฐานทำเล่นๆไม่ได้นะโยมเนอะ เอาละก็ เดี๋ยวจะขึ้นกรรมฐานกัน เดี๋ยวรอครบก่อนมี
ปิติแต่ว่าเป็นปิติที่ไม่ได้อยู่ในสมาธินะอันนี้มันจัดอยู่ใน1 ใน 4ของปิติซึ่งท่านให้ข้ามผ่านไปถ้าปิติที่อยู่ในสมาธิจริงๆมันจะต้องตัวเบาเหมือนไม่มีกายลมหายใจเหมือนไม่มีลมอันนั้นน่ะแล้วอันนั้นเขาเรียกพอขึ้นตรงนี้ได้ปิติตัวนี้เขาเรียกปิติของชั้น 1นั่นอาการที่สะท้อนออกมาตัวปิติสะท้อนออกมาถ้าลงหลงตรงเนี้ยจิตจะนิ่งแต่ถ้าหาน้ำเย็นไม่เจอไม่หลวงพี่บอกเลยนะว่าถ้าตรงเนี้ยสู่สุญญตาแต่ถ้าตรงนี้เขาเรียกความเป็นทิพย์จะเกิดมันเหมาะกับอย่างเนี้ยก็คือบุคคลที่ทำนายในเรื่องของโชคชะตาดวงชะตามันจะมีตรงนี้แหละถูกแล้วถ้าไม่มีเนี่ยก็ถือว่าเรียนเสียเปล่าอันนี้ว่างใช่ไหมเต็นท์นี้อ๋อตกใจหันมาเฮ้ย ฮะ2 อันใช่ไหมว่างเป็นเต็นท์ว่าง2 อันเดี๋ยวก็ไม่ว่างเรายังไม่ได้สมทานศีลกันเนาะตอนนี้ขออนุญาตนั่งเพราะว่าหลวงพี่เมื่อกี้แผลมันตึงมีความรู้สึกมันปริแล้วมันแสบ ก็เลยขอนั่งแบบแล้วกันเกิดอะไรขึ้น ลืมเลยนะอ๋อใช่ไม่เป็นไรอันนี้ถอนพิษแมลงค่ะโอ้ยหลวงพี่ไม่ได้โดนอะไรอันนี้เผื่อไว้ค่ะลืมไปเลยค่ะอ๋อใช่เพราะอันนั้นเปิดแล้วค่ะก็คุณโยมจะถวายยาให้หลวงพี่แต่เผลอไปใช้เองเลยจบเลย อันนี้ต้องบอกข้อแม้ของสงฆ์ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยถูกต้องเพราะว่าการที่เราเอาของเหลือใช้ให้สงฆ์เขาเรียกเดนณตรงนี้มันก็เลยไม่เหมาะอย่างเหมือนกับข้าวเหมือนกันถ้าคุณโยมจะทำให้พระต้องกันเอาไว้เพราะถ้าไม่กันไว้สมมุติว่ามีใครกลับมาถึงแล้วเขาเรียกจ้วงเอาไปกินแล้วคุณโยมไม่รู้แล้วเอาเนี้ยไปถวายพระทันทีผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกเอ้าถวายพระเหรอกินไปแล้วเรียบร้อยเลย แม้รู้ว่าถวายแล้วก็มันเป็นเดนเนาะ เอาล่ะพร้อมนะงั้นเดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามหลวงพี่มะยังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะทุติยามปิมะยังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจะคีตะวาทิตะวิสุกทัสสนามาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอันนี้ไม่ต้องว่าตามนะอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัดสมานสีรังวิโสทะเยตอนนี้รับศีล 8เป็นที่เรียบร้อยว่าตามในส่วนของกรรมฐานอีกรอบหนึ่งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามหลวงพี่อิมังวิปัสสนาอสุภกรรมฐานังปูเชมิทุติยามปิอิมังวิปัสสนาอสุภกรรมฐานังปูเชมิตติยามปิอิมังวิปัสสนาอสุภกรรมฐานังปูเชมิสาธุตอนนี้เป็นเวลา 19:45 นาทีก็ขอทุกท่านเดี๋ยวมูฟไปที่ทางด้านหน้าตรงบันไดนาคณตรงนี้นี่เองก็อยากให้ทุกท่านนั้นเลือกเอาตามอัธยาศัยว่าจะอยู่เต็นท์ไหนแต่ให้เอาเดี๋ยวเอาฟองน้ำหยิบฟองน้ำไป1 อันเพื่อไปลองก้นตัวเองที่อยู่ทางด้านโน้นเนาะไป เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นสัก10 นาทีพอเนาะ2 ทุ่มใช้เวลาเดินทางนานเนาะ15 นาทีนิดหนึ่งหนังสือสวดมนต์ไม่ต้องเอาไว้ที่เต็นท์เองหลวงพี่ตะวันไหวเนาะอันเนี้ยถึงนะเมื่อกี้มันสัญญาณขาดมาแล้ว
สัญญาณถึงเนาะต้องทดลองก็เข้าสู่นั่งไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวกล่าวกรรมฐานกันอีกรอบหนึ่งก็ขออนุญาตชาวบ้านฝ่ายหินนิดนึงเนาะตอนนี้ด้านหน้าของวัดนั้นกำลังสู่การปฏิบัติธรรมในเรื่องของอสุภกรรมฐานก็อาจจะใช้เสียงบ้างรบกวนบ้างเล็กน้อยเนาะแต่หลวงพี่พยายามจะให้ใช้เสียงได้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านๆเนาะอันนี้ของใครไม่มีเหรอของพี่ของใครฮะแล้วของพี่อ่ะ
นู่นแหละครับก็ต้องบอกว่า เรานั่งตรงนี้นี่เพื่อเป็นกำลังและเป็นบุญเนาะเราไม่รู้จักหรอกว่าข้างหลังของเรานั้นท่านเป็นใครแล้วณตรงนี้ท่านมาอยู่นานแค่ไหนไม่ได้รู้เราไม่รู้เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไม่รู้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยจิตเราจะฟ้องอย่างหนึ่งว่ากลัวไหมหรือไม่กลัวกลัวนั้นต้องถามว่ากลัวอะไรจองไว้ก่อนเนาะณส่วนตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านฝ่ายหินอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของการใช้เสียงของวัดฝ่ายหินในส่วนของการปฏิบัติสมาธิแล้วก็เป็นการเจริญกรรมฐานแบบอสุภกรรมฐานคุณโยมก็หนูเอ้ยระมัดระวังหน่อยเนอะ ในส่วนของการตรงนี้เรื่องของการจุดประทัดอันนี้หลวงพี่ต้องขอนิดนึงเนาะบิณฑบาตไว้ก่อนเหตุอันเนื่องมาจากว่าเสียงของประทัดนั้นมันจะเข้าไปสู่ในสมาธิมันอยู่ในภวังค์เนี่ยคุณโยมมันจะอึกทันที
อนนี้เป็นเวลาพอดี2 ทุ่ม เอาขอทุกท่านตั้งนะโม3 จบสมทานกรรมฐานนะตรงนี้เนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมาหังภควาอัตตะภาวังตุมหากังปริจจฉามิอิมาหังอาจาริยะอัตตะภาวังตุมหากังปริจจฉามินิพพานัสสะเมพันเตสัจฉิกรณัฏฐายะกัมมัฏฐานังเทหิอัตถุวังเมชีวิตังทุวังมรณังเยเนวะยันตินิพพานังอิมายะธัมมานุธัมมะปฏิปัตติยารัตนัตยังปูเชมิด้วยสัจจะวาจานี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขันธมารทั้งหลายเหล่ามารทั้งหลายและกิเลสมารทั้งหลายจงอย่าเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติวิปัสสนาของข้าพเจ้าขออาราธนาพระคุณธรรมวิเศษทั้งหลายทั้งสิ้นมีพระคณิกะสมาธิพระอุปจารสมาธิพระธรรมปิติทั้ง5พระวิปัสสนาญาณรวมทั้งพระโสรญาณจงมาเป็นภลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งมาบังเกิดในขันธสันดานของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าสามารถถึงที่สุดแห่งทุกข์คือมรรคผลนิพพานให้ได้โดยเร็วพลันเทินอิมังวิปัสสนาอสุภกรรมฐานังปูเชมิทุติยามปิอิมังวิปัสสนาอสุภกรรมฐานังปูเชมิตติยามปิอิมังวิปัสสนาอสุภกรรมฐานังปูเชมิต่อจากนี้ไปก็ให้ทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของสมาธิณตรงนี้นี่เองก็ให้กำหนดแบบเมื่อกลางวันแต่พาร์ทนี้จะยากกว่าเมื่อตอนช่วงกลางวันอีก1 เท่าสาเหตุนั้นนั่นก็คือเรามีสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยตรงนี้เป็นข้าศึกในสมาธิแต่ทุกท่านนั้นได้ผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีในการวอร์มการนั่งสมาธินั้นแน่นอนที่สุดที่หลวงพี่บอกไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีเหตุจากภายนอกเข้ามากระทบเราต้องมีเหตุในการย้ายจิตการย้ายจิตในที่นี้นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเข้าสู่สภาวะของสมาธิถ้าในการนั่งสมาธินั้นของเรานิ้วชนกันนิ้วโป้งจะชนกันถ้าสมมุติว่ามีเหตุ
พลุหรือเสียงเด็กๆหรือว่าเสียงรถที่วิ่งผ่านหากกวนในสมาธินั้นให้คุณโยมนั้นกดหัวนิ้วโป้งที่ชนกันให้มีความรู้สึกว่าจิตไปรวมอยู่ตรงนิ้วโป้งหลังจากนั้นค่อยถอนความรู้สึกตรงนั้นกลับเข้าสู่สภาวะที่เดิมก็คือภายในเพราะฉะนั้นความยากก็คือสภาวะแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยแต่เราต้องนั่งสมาธิเพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเรียกว่ามารในจิตของเราเนี่ยมันจะสามารถหลุดออกไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะนั้นเราต้องรู้ท่วงทันมารในอารมณ์มารในจิตของเราณตอนนี้เสียงที่มันดังคุณโยมกับความกลัวที่เรานั่งอยู่ท่ามกลางสู่สารความกลัวทำไมหายไปแต่ทำไมความรำคาญจึงเกิดขึ้นในใจมันพลิกจากความกลัวเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนี่หลวงพี่กำลังชี้ให้เห็นว่าอัตตาที่เปลี่ยนไปทุกขณะจิตแห่งสภาวะอารมณ์ทำไมเราจึงไม่กลัวผีแต่ทำไมเรากลัวว่าเราจะไม่มีสมาธิแน่นอนที่สุดสุสานที่อยู่ด้านหลังของเราหรืออยู่เบื้องหน้าของเราเพียงแค่เราหลับตาสุสานก็หายไปความรู้สึกต่างๆที่เราทิ้งลงไปในร่างกายนั้นคือสภาวะแห่งความจริงคือสภาวะของการที่เราทิ้งน้ำหนักลงไปในผืนแผ่นดินหรือผืนโลกตรงนี้ไม่มีคำว่าสุสานไม่มีคำว่าวิญญาณไม่มีคำว่าผีมีแต่ตัวเรามีแต่การนั่งของเรามีแต่การบริกรรมและมีแต่ลมหายใจที่เป็นสมาธิของเราดังนั้นทุกสภาวะเราสามารถที่จะปรับธาตุของเราปรับสภาวะอารมณ์ปรับลมหายใจของเราได้เพื่อเผชิญกับสิ่งรอบข้างสิ่งรอบข้างที่ไม่พร้อมให้เรานั่งสมาธิแต่เราก็ต้องนั่งได้เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองจุดนี้นี่เองเปรียบเสมือนท่านอยู่ที่บ้านที่เราอาจจะควบคุมได้หรือบ้านที่เราอาจควบคุมไม่ได้แต่นั่นหมายถึงว่าเรากำลังเดินสมาธิอยู่ณตรงนี้หลวงพี่ไม่ต้องบอกว่าจิตจะต้องวางตรงไหนเรากำลังทำสมาธิเพราะฉะนั้นเสียงของหลวงพี่นั้นเป็นแค่ตัวที่กลบเสียงที่อยู่รอบข้างเสียงหลวงพี่เป็นด่านหน้าที่กลบเสียงพลุอันดังเสียงของหลวงพี่เป็นการกลบสิ่งรอบข้างที่เข้ามาในจิตโดยที่มีเสียงของหลวงพี่นั้นเป็นด่านแรกถ้าผ่านมาตรงนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณโยมต้องช่วยเหลือตัวเองนั่นก็คือว่าจิตของเราต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์ดังนั้นในส่วนของการเดินสมาธิณตรงนี้ณจุดตรงนี้ความเป็นอสุภกรรมฐานนั้นเกิดขึ้นอยู่ในจิตของเราทั้งหมดทั้งมวลนี้ตัวอัตตาบางท่านนั้นเริ่มลดน้อยถอยลงเพราะจำยอมในสภาพที่เป็นตัวอัตตาในความกลัวนั้นไม่มีเกิดขึ้นเพราะเราหลับตาแต่โสตหูของเรานั้นยังรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นภายในบริเวณรอบข้างนี่คือสนามรบของจิตที่พร้อมจะกระทบกับทุกสิ่งอันหลวงพี่จึงชี้ให้เห็นว่าความเพียรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นนั้นถ้าย้อนกลับไปอีก 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาท่านเผชิญกับปัญหาต่างๆมากมายแต่ท่านก็ยังสามารถรับรู้และก็ผ่านเรื่องราวตรงนั้นมาได้ความตึงเกินไปในการพยายามที่จะปฏิบัติสมาธิความหย่อนเกินไปที่จะไม่ปฏิบัติเพราะมองแต่พวกปริพาชกทั้งหลายนั้นหย่อนยานในเรื่องของการภาวนาตรงนั้นก็ไม่สามารถจะบรรลุถึงเป้าหมายได้ดังนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงหาความเป็นกลางที่เกิดขึ้นดังนั้นการนั่งสมาธิในแบบอสุภกรรมฐานนั้น
เราไม่ได้ให้เพ่งแต่เราให้ใช้ความรู้สึกนั้นจับไปที่กายของเราจับไปที่ลมหายใจของเราจับไปจนเกิดความเป็นศูนยตะคือความว่างต่อไปนี้เสียงหลวงพี่จะหายไปจะเหลือแต่ความเงียบและสิ่งรอบข้างที่มากระทบคุณโยมเท่านั้นเพราะฉะนั้นจงสร้างกำแพงในใจกันทุกสิ่งที่จะเข้ามาเพื่อกระทบดวงจิตของคุณโยมเอาไว้ให้ดีณ บัดนี้เข้าสู่ในช่วงของกรรมฐาน หากท่านใดเท็จหากท่านใดที่มีอาการเมื่อยก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมเนาะค่อยๆเปิดซิปออกไปแล้วก็เดินสมาธิหรือหากไม่มีที่จริงๆกลัวจะรบกวนเพื่อนก็ยืนด้านข้างเป็นการยืนสมาธิโดยให้จิตนั้นพุ่งไปจุดใดจุดหนึ่งของร่างกายสังเกตการไหลเวียนของลมหายใจส่วนท่านใดนั้นที่อยากเดินสมาธิก็หาพื้นที่ได้ตามเหตุปัจจัยนั้นหรือจะเดินทางด้านบนบันไดก็ได้แต่เมื่อคลายจากความเมื่อยแล้วกลับเข้าสู่ในส่วนของเต็นท์ของตัวเองเนาะเจริญพร
ส่วนของจิตที่นิ่งอยู่นั้น ตรงไหนก็ตามที่เราตัดเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อยู่ภายนอกออกไปได้ณตรงนี้คำว่าวิตกวิจารณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะกลายเป็นเรื่องของปิติและสุขขึ้นทันทีณความว่างตรงนั้นความรู้สึกหลายๆคนนั้นอาจจะไม่ได้รับรู้ว่ามันใช่หรือเปล่าหลวงพี่บอกว่าใช่คุณโยมขึ้นถึงชั้นหนึ่งแล้วแต่ชั้นสองนั้นนั่นหมายถึงว่าการตัดปิติขออภัยในเรื่องของการตัดวิตกวิจารวิตกวิจารก็คือความกังวลในจิตเป็นจุดหมายเป็นเป้าหมายที่เรามีความตั้งใจถ้าคุณโยมตัดในเรื่องของเป้าหมายที่เราจะไปถึงออกไปได้เช่นอยากให้ได้พระนิพพานอยากให้นั่งได้สมาธิอันแน่วแน่เรามีความมุ่งมั่นก็จริงแต่มีความตั้งหวังอยู่เป็นนิดดังนั้นถ้าเราไม่ตั้งหวังให้ทำไปเรื่อยๆให้ทำไปเรื่อยๆได้มันก็ได้เองเหมือนกับคุณโยมนั้นเดินขึ้นบนเนินเขาเนินเขานี้เป็นเขาที่ชันถ้าคุณโยมจะเดินขึ้นเนินเขาโดยที่เราจะต้องไปถึงจุดหมายด้วยความคาดหวังแล้วต้องขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้คุณโยมจะมีความเหนื่อยล้าทันทีแต่ถ้าคุณโยมเดินขึ้นเขาขึ้นเนินเขาโดยใช้วิธีการก้มหน้าแล้วเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆโดยไม่คาดหวังว่าจุดหมายจะถึงเร็วแค่ไหนหรือช้าแค่ไหนแต่ขอให้คุณโยมนั้นก้มหน้าและเดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจิตจะคิดว่าเมื่อมันถึงมันก็ถึงเองเรามีหน้าที่แค่เดินไปเรื่อยๆข้อดีของการที่เราเดินไปเรื่อยๆโดยที่ก้มในการเดินไม่ได้เงยหน้าขึ้นไปมองจุดหมายนั่นก็คือเราจะไม่เหนื่อยเราจะไม่เมื่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโยมเงยหน้าดูจุดหมายซึ่งต้องเดินขึ้นไปในหนทางที่ชันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณโยมจะรู้สึกท้อและเหนื่อยล้ามันเป็นความรู้สึกที่แปลกถ้าคุณโยมคิดว่าสิ่งที่หลวงพี่พูดนั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงวันพรุ่งนี้คุณโยมนั้นลองเดินลงบันไดนาคไปก่อนและตอนขึ้นบันไดนาคเพื่อที่จะขึ้นมาบนวัดฝายหินคุณโยมลองเงยหน้าแล้วก็มองจุดหมายแล้วก็ลองเดินขึ้นมาสิคุณโยมจะรู้สึกว่ามันเมื่อยมากมันเหนื่อยมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโยมเอาใหม่ขึ้นวัดฝายหินโดยบันไดนาคแต่ก้มหน้าแล้วค่อยเดินเหยียบขึ้นบันไดมาโดยจิตคิดบอกว่าเดี๋ยวมันก็ถึงเองเดินไปเรื่อยๆคุณโยมจะไม่มีความรู้สึกเมื่อยเลยเป็นเรื่องที่แปลกแต่มันไม่แปลกหรอกเพราะว่าการที่เรามองเงยหน้ามองอนาคตที่อยู่เบื้องหน้าในสภาพที่สูงชันนั่นคือเราตั้งหวังเอาไว้การตั้งหวังนี้จึงทำให้เราเหนื่อยง่ายแต่เรารู้อยู่แล้วว่ามองแวบเดียวอนาคตข้างหน้าของเราก็คืออนาคตข้างหน้าแต่เราก้มเดินโดยที่ไม่เงยหน้ามองอีกเลยมันถึงช้าแต่มันถึงนะนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ได้ตั้งหวังเช่นเดียวกันถ้าคุณโยมจะผ่านด่านแรกได้ก็คือผ่านชั้นหนึ่งไปให้ได้นั่นก็คือเราต้องตัดวิตกและวิจารออกตัดแบบไหนก็คือตัดโดยที่เราไร้ซึ่งความตั้งหวังแต่จิตลึกๆเรารู้จุดหมายอยู่แล้วนั่นเมื่อผ่านวิตกวิจารไปได้คุณโยมก็กำลังจะได้ขึ้นสู่ฌาน2นี่แหละ
ฌานสองวิตกวิจารจะหายไป ในส่วนตรงนี้นี่เองอย่างที่หลวงพี่บอกไว้ว่าเสียงของหลวงพี่นั้นจะเป็นด่านแรกในการที่จิตของคุณโยมจะกระทบกับเสียงดังหรือเสียงแอมเบียนต์ข้างๆที่เป็นการกวนจิตเพราะฉะนั้นเสียงของหลวงพี่จึงทำหน้าที่ตรงนี้เป็นด่านแรกให้เรานั้นได้สะกดในหัวใจเอาไว้ด้วยสภาวะของจิตตรงนี้ตัวมารของจิตนั้นมันพุ่งออกไปด้านนอกแต่ให้รู้ไว้เถอะว่าเดี๋ยวมันก็พุ่งกลับมาหาตัวเราเพราะฉะนั้นเสียงที่ดังที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นชั่วคราวเห็นไหมเสียงตรงนี้กฎข้อที่สองขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกไว้คือกฎของไตรลักษณ์มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีครอบครัวไหนหรอกที่ซื้อพลุออกมาแล้วจะจุดกันทั้งวันทั้งคืนจุดกันเป็นปีไม่มีเพราะนั่นคือการเอาเงินไปเผาเล่นเพราะฉะนั้นการจุดพลุเดี๋ยวมันก็ดับคุณโยมก็เหมือนจิตของเรานั่นแหละจิตของเราที่พุ่งไปและเดี๋ยวมันก็จะหายวุบเข้าไปสู่ในยังห่วงของสุญญตาสุญญตาของสมาธินั้นนั่นคือความว่างที่เราสามารถสัมผัสได้เช่นเดียวกันทุกสิ่งอันนั้นมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในดวงจิตบางท่านนั้นเกิดความขุ่นมัวเกิดขึ้นหลวงพี่เข้าใจเกิดความรำคาญเกิดขึ้นหลวงพี่ก็เข้าใจแต่ให้คุณโยมรู้ไว้ว่านี่แหละข้าศึกที่ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เป็นสังคมโดยแท้จริงเราและท่านต้องเผชิญกับโลกธรรมต่างๆเพราะฉะนั้นการฝึกอสุภกรรมฐานจึงเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราจะรวมจิตของเราให้เป็นหนึ่งบัดนี้ในส่วนของจิตวิญญาณที่เรามอบบุญให้เขาไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านหน้าหรือด้านข้างบัดนี้เราลืมเขาไปหมดแล้วสิ่งที่คุณโยมกำลังนึกถึงก็คือมันจะดังอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้นี่เองเนี่ยก็เลยต้องบอกคุณโยมว่าในส่วนตรงนี้ท่านใดที่เมื่อยให้เปลี่ยนอริยบทได้ ให้เปลี่ยนเป็นในการเดินสมาธิคือเดินจงกรมก็ได้ไม่จำเป็นจะต้อง20รอบเพราะเนื่องจากว่าขออภัยไม่จำเป็นต้อง29เหตุเพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดสุสานนั้นระยะเดินสั้นเราก็ใช้การเดินสัก9 2 9 3 9 4 9แล้วค่อยหักตัวกลับแล้วก็ยืนสมาธิเล็กน้อยทำไมจึงต้องยืนสมาธินั่นเป็นเพราะว่าระยะในการเดินของคุณโยมนั้นสั้นเวลาหมุนทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นมันไม่คงที่ความหน้ามืดจะเกิดขึ้นดังนั้นสิ่งที่หลวงพี่ให้ทำก็คือว่าให้ยืนสมาธิก่อนเพื่อให้เลือดนั้นคงที่นั่นเองทั้งหมดทั้งมวลในตามสภาวะนั้นเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเนาะว่าในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิทุกสิ่งอันทั้งหมดทั้งมวลนั้นข้าศึกในจิตมีทุกที่อายตนะของเราผัสสะของเราอายตนะ12นั่นคือตาหูจมูกปากลิ้นกายและก็ตัวใจอันนี้อายตนะภายในก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสผัสสะทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลที่เราสัมผัสนี่คืออายตนะ12คุณโยมทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับธาตุขันธ์ของเราทั้งสิ้นเรากำลังเผชิญกับสภาวะของธาตุขันธ์
ที่เรารู้สึกว่าเริ่มปวดเริ่มชาแต่นั่นคือส่วนของอายตนะที่รับรู้เราไม่ต้องการทรมานตัวเองคุณโยมอาจจะเคยฝึกมาในลักษณะที่ห้ามกระดุกกระดิกถ้ามีสมาธิแล้วต้องนิ่งถ้ามันมีเหน็บชาเกิดขึ้นเราต้องทนเพื่อให้ผ่านพ้นไปคุณโยมเคยเห็นไหมเหน็บชาเป็นชั่วโมงมันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ท้ายที่สุดสำหรับหลวงพี่แล้วเมื่ออะไรก็ตามที่มากจนเกินไปอนุญาตให้ขยับได้เพราะนั่นมันหมายถึงว่าเรากำลังปิดกั้นบางส่วนที่เป็นเส้นเลือดปิดกั้นบางส่วนในการระบบไหลเวียนของเลือดมันจึงเกิดอาการชาขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าให้ผ่านไปผ่านไม่ได้คุณโยมนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าโคนขาของคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันคนหนึ่งนั้นอาจจะดูท้วมอีกคนหนึ่งอาจจะดูผอมคนที่ผอมนั้นเนี่ยถ้าเป็นเหน็บชาสามารถทนได้แต่คนที่ท้วมนั้นร่างกายท้วมนั้นเวลาข้อพับมันไปพับถึงเส้นเลือดนั้นมันจะไม่เหมือนกับคนผอมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจถึงสรีระและอนาโตมีของคนเราด้วยหลวงพี่ถึงได้บอกว่าการฝึกวิปัสสนาอะไรก็แล้วแต่ต้องคำนึงถึงความสบายของกายเป็นหลักมิใช่สบายจนเกินไปแต่ก็ไม่ให้มันทุกข์จนเกินไปทำไมหรือเราต้องเห็นเวทนากันนะใช่ไหมเวทนานั้นแน่นอนที่สุดเราเห็นได้เมื่อเราเห็นเวทนาแล้วจัดเวทนาออกไปได้ตามเหตุปัจจัยที่เราทำเพราะฉะนั้นนะตรงนี้อีก5 นาทีต่อจากนี้ไปให้เข้าสู่กรรมฐานอย่างจริงจังถึงเวลานั้นจะให้สัญญาณในการถอนสมาธิและหลังจากนั้นเราก็จะพักกันเอาละเข้าสู่สมาธิ
ไปนี้ก็จะให้ค่อยๆถอนสมาธิถอนกรรมฐานเนาะค่อยๆเรียกตัวกรรมฐานกลับมาค่อยๆขยับมือขยับตัวสูดหายใจสูดลมหายใจแล้วจากนั้นค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมตา เอาละสำหรับกูตรงนี้เราก็เตรียมอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับที่อยู่ด้านข้างที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ด้านหลังของเราให้ได้รับอานิสงส์นะตรงนี้ที่เราบำเพ็ญในส่วนของสมาธิวิปัสสนากรรมฐานว่าตามหลวงพี่พักมืออิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมครุปัชยาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุครุปัชยายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชฌาย์และอาจารย์ขอให้ครูอุปชฌาย์และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทินสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชะที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลและผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเดี๋ยว นิดหนึ่งนะก่อนที่จะออกแป๊บหนึ่งให้ตั้งสมาธินิดหนึ่งขอหลวงพี่สวดบทนี้ก่อน การณียมันทากุสะเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมนจัสโกอุชัวจัสุชัวจัสุวะโจจัสมุทุอนาตินานิสันตุสโกจัสุภโรจะปะกิจโจจัสันลาหุกาวติสันติทริโยจานิปะโกจะปะคาโภกุเลสุอนาคุคิโทนาจาหุทังสมานจาเรกินจิเยนาวินยุปะเรอุปวัฏยุงสุขีโนวาเคมิโนวาโหนตัวสาเพสัตตาภาวะสุขิตาตาเยเกจิปานโพนตาทิตาสาวาทาวราวาอนาวาเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกทุลาทิทาวาเยอธิทาเยจทุเรวาสันติอวิทุเรปุตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานาปโรปารานิภูมิเพธนาติมัมเยทากาทจินังจินายสยาโรสนาปฏิกสัญญาณยามันยานสาธุขมิเฉยยามาตายาธานิยังปุตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวะปิสาภาภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปาริมาณังเมตัญจะสาภโลกาสมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมาณังอุทังอโทจติริยัมจะอาสัมภาตังอเวรังอสปัตตังตีนทันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเทยยาพระมะเมตังวิหารังอิทมาหุทิติจาอนุปคัมมสีระวะทาสเนนะสัมปันโนกะเมสุวินัยยะเคทาหาทิชาคุคาภาสหิยาปุนะเรติติเอาละก็เดี๋ยวพักก่อน15 นาทีเนาะแล้วเดี๋ยว3 ทุ่มตรงเราไปเจอกันบนลานด้านนู้นเนาะสำหรับกู่ตรงนี้เราก็แผ่เมตตาให้เขาเรียบร้อยแล้วจะบอกว่ามีเขาก็ร่วมโมทนากับเราเนาะยินดีด้วยยินดีด้วยป่ะคุณโยมเราก็พักจิต15 นาทีไปดื่มน้ำปานะเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงที่เราทำวัดกันเนาะเจริญพร
เอาเบาะไปด้วยเนาะเราจะอพยพกันก็พักก่อนนะเดี๋ยวอีกยกหนึ่งคุณโยมยังไม่ใช่หมดแค่นี้เราแค่ลี้ภัยหลบเสียงมาอยู่ทางด้านนี้เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยสาธุดื่มได้ดื่มเลยเพียงแต่ดื่มมากมันจะปวดดวงตา
ยวเราจะไปอีกขั้นหนึ่งเป็นขั้นที่สุดขั้นที่สามขั้นที่ไม่มีแสงไฟ ขั้นที่ต้องให้คุณโยมเอาเฉพาะเบาะไปขั้นที่หลวงพี่ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้เตรียมแบบฟ้าผ่าก็คือให้โยมให้น้องเนนเอาเทียนมาให้คนละ1 เล่มเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปอีกกู่หนึ่งเป็นกู่สุดท้ายก่อนที่จะมารวมกันตรงนี้เราจะอยู่ในท่ามกลางความมืดณตรงนี้สมาชิกของเรา2 ท่านได้ไปแล้วไปนั่งไว้เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวเราจะตามไปและตามไปแบบเงียบๆสำรวมในจิตนิดนึงเอามือถือเตรียมเปิดแสงไฟเอาไว้แต่พอได้นั่งในพื้นที่ตัวเองให้จุดเทียนไว้นะอันนี้ไม่ต้องเอาเต็นท์ไปนะมันมีแต่ความเย็นเพราะนั้นเอาแค่เบาะไปเราจะนั่งกรรมฐานกันในระยะเวลาเทียน1 เล่มใครอย่าไปโดนเทียนพรรษานะอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเอาน้ำมาคุณโยมตุลุงรับประเคนหน่อยแล้วโอ้โมทนาสาธุอิ่มหรือยังมีน้ำเต้าหู้มานี่เลยนี่เลยคุณโยมพระสุทำมาให้ผู้ปฏิบัติธรรมนี่เลยโอ้โมทนาสาธุณตรงนี้เดี๋ยวให้ดื่มร้อนๆก่อนก่อนที่เราจะไปจุดที่หลวงพี่บอกใจเย็นๆใจเย็นๆโดนทุกคน โดนทุกคน มาถึงจุดนี้แล้วหลังจากที่เราเช็คสภาพจิตแล้วหลายคนเริ่มแกะตัวอัตตาออกจากจิตได้แล้วไม่กลัวในเรื่องของความเป็นกระดูกความเป็นวิญญาณตอนนี้ทุกคนมองเห็นตัวเองแล้วหลวงพี่ก็แกะออกมาให้ได้ในระดับหนึ่งคราวนี้เราจะไปทดสอบกันทดสอบว่าไอ้ที่เราบอกว่าเรานั้นสามารถแกะตัวตนของเราออกมาแล้วให้ไม่เห็นความกลัวนั้นเราทำได้จริงไหมหลังจากที่เรากินน้ำเต้าหู้ก่อน นะกลัวโยมเสียน้ำใจไม่ใช่เพราะว่าถ้าไม่กินตอนนี้มันจะเย็นถูกไหมน้ำเต้าหู้จะกินตอนเย็นมันก็หมดรสชาติเพราะฉะนั้นก็นิดหนึ่ง ลืมไปเพราะเดี๋ยวท่านต้องมานั่งต่ออันนี้เขาเรียกกายานุสติเพราะว่ามันทรมานเวลาเราปวดเพราะนั้นเรื่องผีเรื่องอะไรเลิกกลัวมันจะกลายเป็นดูตัวเราแล้วตอนนี้ คือการปฏิบัติตรงนี้หลวงพี่ให้เราทำกรรมฐานเนี่ยเพื่อเป็นพุทธานุสติพุทธานุสติคืออะไรก็คือให้รู้จักลมหายใจรู้จักตัวเราเพราะนั้นในเรื่องของการทำกรรมฐานตรงนี้คุณโยมได้เยอะมากมันได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วก็ตุลุงรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอาละ
ยังมีเวลาอยู่อีก9 นาที ส่วนมนต์ข้ามปีเดี๋ยวให้นั่งรอก่อน เดี๋ยวเราคุณโยมมาร่วมเนาะเดี๋ยวถ้าคุณโยมอยากจะร่วมสวดมนต์ข้ามปีเดี๋ยวรอหลวงพี่แป๊บหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปนั่งกรรมฐานกัน แต่ถ้าสนใจอยากจะนั่งกรรมฐานด้วยก็ยินดีเอาใหญ่ขนาดนี้ที่น้องเนนเอามาถูกต้องนี่แหละคุณโยมเอาแจกคนละอันเลยให้คุณโยมไว้ไทยจะร่วมหรือเปล่าเนี่ยนั่งกรรมฐานได้ป่ะเฮ้ยน้องเอ้ยไทยจะนั่งกรรมฐานนะเอาเลยครับ เอาไปเดี๋ยวพอถึงตรงนี้เนี่ยคุณโยมจะนั่งกรรมฐานด้วยไหมสนใจไหมที่มาใหม่3 ท่านฮะถ้านั่งเดี๋ยวเอาเบาะให้คุณโยมแต่หลวงพี่ต้องบอกก่อนว่ากรรมฐานของหลวงพี่เราจะไปนั่งตรงสุสานเพราะฉะนั้นอันนี้นั่งเบียดกันได้ไม่เป็นไรฮะได้เอาเบาะที่แกะแล้วมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโยมบางท่านเขามีเบาะของเขาอยู่แล้วมีคุณโยมมาใหม่3 ท่านแกะให้นิดหนึ่งดีเลยทั้ง3 ท่านเดี๋ยวมาก็เดี๋ยวจะได้เต็นท์แบบนี้นั่งเป็นส่วนตัวด้วยฮะแกะเดี๋ยวให้คุณโยมได้ดื่มน้ำเต้าหู้อะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวหลวงพี่ตะวันอยู่วะนัดเลยอันเนี้ยมันไปถึงกูหน้าไหมเสียงถึงไหมอันเนี้ยไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าหลวงพี่ถือไมค์ไปมันจะรับได้ไหม ฮะใช่ไหมมันมีตัวรับอยู่นู่นโอเคงั้นไม่ถึงได้อันเล็กเขาทำมอนิเตอร์ไหมเหรอฮะถอดแล้วใช่ไหมมางั้นเดี๋ยวเอาอันเล็กไปตรงนู้น
ทำมอนิเตอร์อยู่ป่ะทำไซฟิลอยู่ป่ะตัวเล็กมอนิเตอร์อ๋อไม่ไอตัวเล็กไอที่เมื่อเช้าที่เอาไปกู่นู้นน่ะยังอยู่ป่ะอยู่ที่หลวงพี่ตะวันใช่ไหมก็อยู่นั่นน่ะป่ะงั้นเดี๋ยวเอาไปตรงกู่หน้าไม่ถึงเหรอไม่ใช่ไอตัวนี้มันที่ถึงเพราะตัวรับอยู่ตรงนี้มันถ้าตัวรับอยู่ด้านนู้นถึงไม่เป็นไรหลวงพี่ใช้อันนี้คุณโยมเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเดินไปตรงหน้าประตูเลยนะตรงซุ้มประตูด้านหน้าเดี๋ยวหลวงพี่จะรอตรงนู้นไม่สามารถใช้ไม้ได้เพราะว่าไม้มันไม่ถึง
เช็คเช็คโลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสาม โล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 เทสเทสโลเทสเทส1 2 3โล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 เทสเทสฮัลโหลเทสเทส1 2 3โลเทสเทส1 2 3โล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 1 2 3โลโลโล1 2 3โลโลเทสเทสโลเทสเทส1 2 3โหลดเทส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 1 2 3ดังไหมดังไหมดังไหมเนี่ยมันไม่โหลดเทสเทส1 2 3โหลดเทสเทสเทสตรงนี้ครับใช้นี่ไหมครับเทส1 2 3เสียงทดสอบสอบทดสอบทดสอบเสียงไม่ถึงเสียงขาดเนาะก็เอาหันลำโพงมาตรงนี้ใช่ไหมดีมากดีมากขอบคุณมากไม่เป็นไรก็ยังพอได้ยินเสียงเนาะตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะร่วมโมทนาเพราะว่าตรงนี้เราจะมาเช็คตัวจิตของคุณโยมกันว่าที่บอกไม่กลัวแล้วก็ไม่กลัวนั้นมันจะประมาณไหนกลัวจริงไหมไม่กลัวจริงไหมเทศในส่วนของอสุภกรรมฐานนั่นเองหลวงพี่จะบอกว่าเมื่อกลางวันนี้บิวก่อนนะบิวให้ฟังตรงนี้เนี่ยท่านก็ล้อมสายสิญจน์เอาไว้ด้วยเหตุปัจจัยตรงท่านเจ้าอาวาสอยากจะเช็คว่ากู่ไหนที่มีเจ้าของแล้วก็ไม่มีเจ้าของปรากฏว่าลาด้วยสัญญาณขายนะไม่น่าจะเสถียรในขณะที่กำลังเดินมาตรงนี้อยู่แล้วก็นันเองเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็อยากจะปลีกวิเวกมาตรงนี้ก็เดินมานี่แหละมาทำความสะอาดหลวงพี่ก็เลยเดินมาดูนิดหนึ่งในขณะที่เดินอยู่เนี่ยเดินดูอยู่ก็ยังไม่หมดท่านยังไม่หมดเสียงใครวะ ยังไม่หมดยังไม่หมดก็เลยก็พิจารณาแล้วก็เหลือแค่นั้นเองอยู่ท่านเดียวที่กวาดพื้นอยู่ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าท่านอยากจะนั่งปลีกวิเวกนะตรงนั้นหลวงพี่ก็เลยมองเขาบอกท่านจะไม่หมดก็เลยขึ้นไปเงยหน้าขึ้นไปดูโอ้โหยังมีกู่ที่ยังไม่ได้ร้อมสายสิญจน์ก็เหมือนกับว่าเตือนแหละว่ายังไม่หมดนะมันเหมือนตกสำรวจหลวงพี่ก็เลยบอกน้องเนนบอกขอท่านตะวันขอน้องเนนนิดนึงที่พอจะถางป่าเพื่อที่จะเอาตัวสายสิญจน์นั้นล้อมปรากฏว่าหลวงพี่โยก็ช่วยลุยให้ทั้งหมดเกือบ20หลุมอยู่ด้านบนทางด้านโน้นตกสำรวจอยู่
พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเมื่อรวมสายสิญจน์เป็นที่เรียบร้อยเป็นสายเดียวกันหลวงพี่ถึงได้บอกว่าสิ่งที่หลวงพี่พูดนั้นให้ฟังเป็นนิยายเนาะทุกสิ่งนั้นเป็นพลังงานแห่งความเรียกร้องในที่นี้คือเรียกร้องบุญอันนี้ชัดเจนมากเพราะว่าเสียงนั้นชัดมากบอกว่าท่านยังขาดอยู่หลวงพี่ก็เลยทำการล้อมทันทีเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เราทุกท่านเนี่ยมาร่วมปฏิบัติกรรมฐานในระบบของในรูปแบบของอสุภกรรมฐานแน่นอนที่สุดบางคนกลัวเหลือเกินผีวิญญาณเนี่ยกลัวมากแต่พอหลวงพี่ให้ฝึกปฏิบัติเห็นไหมเรารู้แล้วว่าเพียงแค่เราหลับตาเราก็มองไม่เห็นแล้วเพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณโยมหันหน้าเข้าหาสุสานหันหลังออกถนนเรากำลังจะเข้าสู่สภาวะของการฝึกกรรมฐานอีกขั้นหนึ่งตอนนี้เป็นเวลา 21:25 นาทีปกติแล้วเนี่ยเราจะเต็มเวลากัน40 นาทีกับเขาด้วยเห็นไหมอดไม่ได้ที่อยากจะฝึกกรรมฐานยินดีต้อนรับสมาชิกเทียนอยู่นี่1 เล่มเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่หลวงพี่ให้มาฝึกอสุภกรรมฐานนี้เพื่อเราจะได้ฝึกจิตเป็นของจริงที่ต้องบอกว่าไอ้ที่เรากลัวเนี่ยเรากลัวอะไรเรากลัวผีจริงหรือในเมื่อเรากลัวผีเราก็อยู่กับผีซะเลยดูสิว่าจะกลัวไหมเพราะฉะนั้นคุณโยมหลายท่านรู้คำตอบในจิตแล้วหนูน้อยอยู่ไหมหนูน้อยหลับแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้การฝึกที่หลวงพี่ให้ทำเนี่ยเพื่อหลวงพี่จะต้องแกะอัตตาผีในใจที่มันสร้างให้คุณโยมนั้นกลัวคุณโยมนั้นกลัวผีแต่เป็นผีของคุณโยมคนข้างๆไม่เห็นผีคุณโยมเขาก็เลยไม่กลัวด้วยตกลงผีมีจริงไหมหรือคนทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้กลัวผีของคุณโยมด้วยตกลงเรากลัวใครกันแน่หลวงพี่กำลังชี้ให้เห็นถึงจิตที่มันสร้างภาพนั้นขึ้นมาให้คุณโยมนั้นกลัว เดี๋ยวต่อไปขออนุญาตเนาะเรามาขึ้นกรรมฐานทุกครั้งเพราะว่าต่างที่ต่างกูต่างต้องรับส่วนของอานิสงส์ตรงนี้เช่นกันตัวหนึ่งไม่ตัวหนึ่งสัญญาณโอเคกว่าปะว่าพอกันหยิบไอ้ตัวไอ้อะไรนะของหลวงพี่เอามาหน่อยเทส เสียงไม่เสถียร100%ตรงนี้ โลเทส1 2 3ได้ไหมโลเทส1 2 3นี่แหละต้องเจอไฟแบบนี้แวบของหลวงพี่จบเลยอันนี้มันถ่ายทอดด้วยใช่ไหมถ่ายทอดปะไม่ถ่ายทอดนะโอเคงั้นหลวงพี่ฝากเก็บนะเดี๋ยวเรานั่งมองพร้อมกัน3 จบเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นกรรมฐานกันรวมโลเทสโลเทส1 2 3โลเทส1 2 3
โลไอ้น้องดับเลยก็ได้ 1 2 3 ปิดเลยปิดเลย เทศ เทศแล้วก็ปิดเลย ปิดเลยก็ได้
โลหนึ่งสองสามโลเทสโลเทสโลหนึ่งสองสาม ฮัลโหล โล ก็ได้เวลาที่เราจะเข้ามาร่วมชุมนุมกันก่อนที่จะถึงเวลาที่จะสวดมนต์ในเวลา 23 นาฬิกาก็ขอเชิญขึ้นมาร่วมรับฟังเสวนาเนาะเสวนาธรรมแล้วกันแล้วก็ปกิณกะสบายๆญาติโยมที่สนใจในธรรมที่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ขณะนี้ก็จะมีพระของวัดไฝหินจำนวนที่มาร่วมเขาเรียกว่ามีโค้ดลับ กับหลวงพี่เรียวแล้วก็นอกนั้นก็จะมีพระอาจารย์ศรีคเนศท่านเป็นผู้ที่ได้ฝึกกรรมฐานโบราณมาก่อนนะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ส่วนอาตมานี่ก็มาจากวัดเคยไปอยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงตามาที่วัดถ้ำเมืองนะก็จะได้ฟังบรรยายจากหลวงตาท่านก็จะสอนเรื่องภพภูมิต่างๆนะวันนี้ก็จะเข้ากับคอนเซปต์ที่ชวนผีปฏิบัติธรรมเนาะเพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยผีมาชวนเราชวนผีมาสวดมนต์ได้อย่างไรแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นการสบายๆเนาะคุยธรรมะเรียกว่าโยมก็สามารถมีส่วนร่วมได้ส่วนแล้วก็องค์อีกรูปหนึ่งก็คือพระอาจารย์วิโรธนะท่านก็เป็นมหาปรริญญา7 ประโยคเนาะมีมหานี่แปลว่าใหญ่เนาะใหญ่แล้วก็ยาวนาน คือศึกไปแล้วก็เป็นมหาอยู่นะแต่ท่านไม่ศึกหรอก อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าเสวนาธรรมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อกี้ก็ได้คืออันนี้เป็นการเรียกว่าคุยกันสบายๆแล้วกันเนาะญาติโยมท่านใดที่มีเรื่องใดจะอยากจะพูดคุยจากการที่ปฏิบัติมาแล้วเนี่ยมีข้อสงสัยอยากจะซักถามหรืออยากจะร่วมแลกเปลี่ยนก็ยกมือได้เนาะระหว่างนี้ก็ค่อยๆทยอยเข้ามาในสู่ประรำพิธีบนลานเวทีเรียกว่าลานพระเจ้า3 พระองค์นึกว่าเดี่ยงหน้าลานที่ลานแห่งเนี้ยเมื่อก่อนเคยออกช่อง7ตอนนั้นเขาจัดงานวันเด็ก ตอนนั้นสมัยนานมาแล้วเนาะตอนนั้นอาตมายังไม่ได้บวชแต่ว่าลานธรรมแห่งเนี้ยลานพระเจ้า3 พระองค์เนี่ยเคยออกข่าวช่อง7ทำไมถึงได้ออกข่าวเพราะว่าตอนนั้นจัดงานวันเด็กบนนี้ ช่องหรือว่ารู้สึกจะเป็นสเก็ตข่าว7 สีมั้งสมัยนั้นไม่รู้ว่ามีชาวบ้านแถวนี้ที่เคยเป็นเด็กสมัยนั้นหรือเปล่าเนาะมีชาวบ้านมาร่วม คือได้ออกข่าวได้ออกทีวีช่อง7เมื่อนานมาแล้วนะเป็นประมาณ20-30 ปีแล้วมั้ย เขาก็ออกสเก็ตข่าวว่าไม่เคยเห็นนะว่าจัดงานวันเด็กหน้าสุสาน หน้ากู่หน้าอะไรเงี้ยก็หลอนๆนะเด็กจัดงานวันเด็กหน้ากู่เลยสมัยนานมาแล้วตอนนั้นก็ออกช่อง7ข่าวเขาก็เห็นเป็นของแปลกของไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาจัดกันปีนี้ก็เหมือนกันได้หลวงพี่เรียวท่านนึกไอเดียขึ้นมาว่าเราไหนๆเราก็จะสวดมนต์ข้ามปีละถ้าสายหลวงตาม้าเนี่ยคือ
ถ้ามีบุญที่ไหนนั่นน่ะถ้าผีเขาเห็นแสงสว่างจากการสวดมนต์เขาก็มาร่วมเลยทันทีเลยคนนี่ชวนยากกว่าเนาะแต่ผีเนี่ยไม่ต้องชวนเราสวดมนต์มาเนี่ยเขามาขอบุญด้วยเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งเชิญเข้ามาเนี่ยเขายินดีเลยชวนง่ายเนาะผีชวนง่ายนี้หลวงตามาท่านบอกว่าโอ้ผีนี่ชวนง่ายกับคนจะสร้างบารมีอะไรเนี่ยก็สร้างกับผีเนี่ยง่ายกว่าเพราะว่าผีนี่เวียนว่ายตายเกิดกันไปกับเราเนี่ยเนาะไปจนกว่าจะถึงที่สุดของความปรารถนานะใครปรารถนาพระนิพพานหรือปรารถนาขั้นใดขั้นหนึ่งก็เนี่ยเขาก็ถือว่ายังเวียนว่ายตายเกิดมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอันนี้ก็ขณะนี้ก็ได้เวลาเนาะก็เรียกว่าชวนกันคุยธรรมะดีกว่านะครับอาจารย์วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าเนาะอยากจะถามพระอาจารย์ศรีคเนศว่าวันปีเก่าในทางพุทธของเราเนี่ยในพุทธของเราเนี่ยมองปีเก่าปีใหม่เนี่ยอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวจะบอกว่าใครที่เคยฟังไลฟ์สดหลวงพี่แล้วตอนที่อยู่ที่ธรรมสถานเวลาหลวงพี่ทำอโหสิกรรมหรือว่าอะไรก็ตามมีหมาตัวหนึ่งชื่อมูมูแล้วก็มาม่าไอ้ตัวเนี้ยมูมูที่หลวงพี่บอกว่าสัญญาเก่าคือชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งกลับมาเกิดอีกรอบหนึ่งมันนี่แหละเหตุผลหน้าตรงนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของการหนึ่งกล่าวร้ายป้ายสีพระบนวัดฝายหินสองเป็นผู้ที่เอาเงินเข้าไปและไม่ยอมชดใช้อันนี้เล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟังบัดนี้มันมาเกิดเพื่อมาชดใช้แต่ไม่รู้ตามบุญของมันถ้ามันยังสามารถทำวัดฟังทำวัดเช้าทำวัดเย็นได้ก็ถือว่าเป็นบุญของมันแต่ถ้าจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันมีอีกตัวหนึ่งชื่อไอ้หมีลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปเดี๋ยวนี้กลัวมันกลัวมันกลัวตรงนี้ลูกตรงนี้มันเพิ่งมาเห็นหลวงพี่เอาจริงๆมันไม่เคยขึ้นมาขนาดนี้นะถามป้าวันดีได้มันไปอยู่กับป้าวันดีพอหลวงพี่มาบวชมันตอนแรกมันสงสัยใครวะหัวโล้นๆมันก็กลัวมันก็ถอยจนกระทั่งมูมึงจำไม่ได้เหรอเท่านั้นแหละกระโจนใส่นี่แหละอันนี้มันอยู่นี่นานไม่ได้เพราะมันโดนหมาพื้นถิ่นแต่ตอนนี้หมาพื้นถิ่นมันกลัวพุก็เลยเข้าไปเนี่ยไอ้นี่ก็กลัวนะสั่นแงกอยู่นี่เนี่ยเพราะนั้นก็เลยต้องบอกก่อนพระอาจารย์ว่าอันนี้หลวงพี่โอปอเนาะก็คือท่านพระครูสมุธีรเชษฐ์หรือว่าหลวงพี่โอปอก็เรียกว่าตอนนี้ท่านรักษาการเป็นผู้อำนวยการธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรียกว่าเป็นรุ่นที่3ต่อจากพระอาจารย์ภัสกรแล้วก็ท่านศรีนรินทร์ตอนนี้ท่านก็มาอยู่ตรงนี้หลวงพี่ก็นิมนต์ท่านมาซึ่งทุกรูปเลยอย่างท่านอาจารย์ศรีคเนศเองเนี่ยนะแล้วก็ท่านมหาปริญญานี่ท่านอาจารย์วิโรธทั้ง3ท่านเนี่ยถือว่าคือเป็นตัวกลั่นพอสมควรในเรื่องของภูมิรู้หลวงพี่ก็เลยมองว่าตรงนี้อยากให้ท่านอาจารย์โอปอนั้นท่านได้เทศด้วยไม่ใช่หลวงพี่รูปเดียวท่านมากท่านเห็นใช่ไหมมันหนักขนาดไหนเขาขนมาเพื่อให้ท่านเทศรูปเดียวเลยอาจารย์วิศวะสั่งเลยไปเน้นเอาธรรมะมาเดี๋ยวท่านโอปอจะเทศสรุปท่านมานั่งเป็นปกิณกะธรรมวันพรุ่งนี้ท่านเจออะไรผมไม่รู้นะน้องเนนยำไม่หรอกก็คือตอนนี้เป็นปกิณกะเพราะว่าเมื่อกี้โยมเนี่ยหนักตอนที่ให้นั่งอสุภกรรมฐานต่อเนื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยทำให้
หลวงพี่ก็เลยอยากให้ท่านรีแลกซ์กันก่อน แล้วจากนั้นก็มาตอบคำถามท่านใดสงสัยเรื่องภพชาติ ท่านใดสงสัยติดปัญหาเรื่องของกรรมฐานท่านใดสงสัย หรือว่าอยากจะถามสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทั้ง4รูปเนี่ยเดี๋ยวช่วยกันตอบเพราะฉะนั้นก็เป็นการเปิดโอกาสให้ถามในขณะเดียวกันก็เป็นการพูดคุยกันเขาเรียกว่าเป็นปกิณกะธรรมปกิณกะธรรมนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเก็บเล็กผสมน้อยกับเรื่องราวต่างๆเป็นประสบการณ์แห่งสงฆ์เป็นประสบการณ์ของการปฏิบัติดังนั้นเนี่ยเราหยิบทีละนิดทีละหน่อยมาเป็นตัวของตัวเองได้เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะตรงนี้ก็เลยอยากให้คุณโยมนั้นได้หยิบเอาสิ่งใจความสำคัญที่พระท่านได้สนทนาธรรมกันว่าท่านคุยกันเรื่องอะไรแล้วเรามาผสมกับสิ่งที่เราสงสัยได้ไหมแก้ได้ไหมนี่นู่นนั่นเพราะตอนนี้มีอีกหนึ่งลัทธิที่เกิดขึ้นมาแล้วก็อยากจะถามท่านพอสมควรก็คือเป็นลัทธิของเด็ก8 ขวบนะที่ตอนนี้หลายๆท่านก็เรียกว่าไปขอธรรมะจากเด็กท่านนี้แล้วก็แต่ละครั้งที่ตอบเนี่ยตอบไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการถกปัญหาเรื่องธรรมนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถามท่านนิดหนึ่งซึ่งในเรื่องของการปฏิบัติหลักต่างๆที่ท่านอาจจะพอได้ยินมาในส่วนของเด็กคนนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุพเพนิวาสาได้ไหมนั่นคือการกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอาข้อธรรมต่างๆมาสอนบุคคลทั้งหลายที่เรียกว่าอยากจะได้ข้อธรรมตรงนี้แล้วทำไมจึงไม่สอนข้อธรรมตรงนี้ไม่เข้าหาพระภิกษุสงฆ์ในการหาข้อธรรมก็เลยอยากให้ท่านทั้ง3รูปช่วยตอบปัญหาตรงนี้หน่อยฮะสาธุครับก็ขอให้พระอาจารย์คเนศอาวุโสสุดในที่นี้ขอเชิญตอบคำถามครับผมก็ต้องมีคำถามเนอะมีคำถามก็เดี๋ยวถ้าถามเรื่องน้องไนท์นะครับถ้าตอบได้ก็จะตอบให้ไม่ได้ก็เดี๋ยวไปทำกันบ้านมาน้องไนท์เป็นใครครับคือส่วนตัวอาตมาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจแต่ก็มีขึ้นเขาเรียกอะไรขึ้นฟีดเฟซบุ๊กการกลับชาติมาเกิดเนี่ยมีจริงไหมครับกลับชาติมาเกิดเชื่อว่าไปแล้วถ้าบอกว่าเป็นอนาคามีอนาคาริกเนี่ยชื่อว่าผู้ไม่มีเรือนแล้วก็ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าสำเร็จภูมิธรรมในชั้นนี้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอันเนี้ยขัดกันเลยเพราะว่าหลักๆเนี่ยเทียบแล้วเนี่ยได้กับในชั้นพรหมดังนั้นแล้วภูมิธรรมในชั้นพรหมคือหมายความว่าอย่างนี้อธิบายเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆถ้าสมมุติเราเป็นมนุษย์เนี่ยแล้วภูมิธรรมสำเร็จชั้นอนาคามีเนี่ยอนาคาริกเนี่ยจุติเนี่ยพูดได้เลยว่าไปเป็นพรหมอันนี้สร้างบารมีในเวของมนุษย์ก็คือไปเป็นพรหมแต่ถ้าสร้างบารมีในฝั่งที่เป็นเทวดาเทวดาก็สำเร็จโสดาบันได้นะก็พัฒนาจนขึ้นไปในชั้นพรหมชั้นอนาคาริกก็ไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกด้วยเหมือนกันก็เป็นนิพพานทางเวนู้นเลยทีนี้ว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าเป็นมนุษย์แล้วเป็นอนาคาริกข้อสันนิษฐานเป็นไปได้ก็คืออาจจะหมายความว่าที่ผ่านมาหรือปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้สำเร็จอนาคาริกแต่มีเขาเรียกอะไรผลสำเร็จในอนาคตเนี่ยเป็นอนาคาริกที่จะสำเร็จแล้วก็มาพัฒนาทางฝั่งที่เป็นมนุษย์โลกเนี่ยอันเนี้ยพอที่จะเป็นไปได้แต่มันหมายความว่ามีผู้พยากรณ์แล้วที่นี้ว่าใครเล่าจะเป็นผู้พยากรณ์ตรงนั้นในอดีตเราก็จะทราบกันก็คือเป็นพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ในพุทธเราเนี่ยก็มีปัญหาตรงเนี้ยพุทธไทยเราเนี่ยมักจะยกยอกัน
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาบ้างโยมบ้างอวยกันว่าพระอาจารย์ท่านสำเร็จอรหันต์บ้างคนนั้นคนนี้สำเร็จธรรมเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้บ้างตามภูมิธรรมแล้วเนี่ยผู้น้อยเนี่ยภูมิธรรมน้อยกว่าเนี่ยไม่สามารถไปรู้ผู้ที่มีภูมิธรรมสูงกว่าได้แต่ผู้ที่จะรู้ได้เนี่ยก็ในชั้นระดับเดียวกันหรือสูงกว่าดังนั้นแล้วอยู่ดีๆบอกว่าบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเป็นอนาคาริกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวัดจากตรงไหนวัดจากอย่างไรครับมันก็จะฟังดูขัดกันนะอันนี้ชาวพุทธก็จะต้องมีความรู้มีการศึกษาเพิ่มมากขึ้นครับแล้วสอบถามอาจารย์วิโรธครับเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี่มีมุมมองยังไงมีจริงหรือเปล่าการเวียนว่ายตายเกิดพระอาจารย์หลายรูปท่านก็อธิบายไว้ว่าพรุ่งนี้มีไหมถามดูพรุ่งนี้มีไหมมีครับมีถ้าเกิดพรุ่งนี้มีก็คือชาติภพก็น่าจะมีอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้นี่ยังไม่ถึงใช่ต้องรอเลยเที่ยงคืนก่อนเนาะเขาจะรอเลยเที่ยงคืนจะได้จุดพลุกันคือพรุ่งนี้มีไหมก็มีแต่ว่ามันยังไม่ถึงชาติภพก็ยังมีถ้าเกิดว่ายังไม่บรรลุถึงพระอนาคามีแล้วก็ถือว่ายังมีอยู่นะครับครับผมคุณโยมมาถามคุณโยมดีกว่ามีใครเชื่อว่าตายแล้วเกิดบ้างยกมือขึ้นใครที่เชื่อว่าตายแล้วตายเลยไม่เกิดตายแล้วศูนย์ไปเลยนะมีใครคิดว่าตายแล้วศูนย์ไปเลยมีไหมแล้วก็ที่เหลือคือยังไม่แน่ใจตกลงตายแล้วไปไหนใช่ไหมมีใครคิดว่าตายแล้วกลับมาเกิดเป็นคนอีกเหมือนเดิมก็ยังงงๆกันอยู่เนาะไม่แน่ใจจะกลับมาเป็นคนหรือจะกลับมาเป็นอะไรใช่ไหมสำหรับอาจารย์คิดว่าการเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันตกลงมันตายแล้วมันหายสาบสูญไปเลยหรือว่าตายแล้วมันก็กลับมาเป็นคนอีกเนี่ยแหละหรือว่าตายแล้วอาจจะเกิดเป็นน้องหมาน้องแมวอะไรอีกนี้ในพุทธเรามีภูมินะแยกคร่าวๆก็ได้6มีสุขติภูมิแล้วก็มีทุกขติภูมิทุกขตินี่ก็ได้แก่ภูมิบนโลกมนุษย์เนี้ยก็ได้ภูมิที่เป็นดิรัจฉานเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถพูดได้นะแล้วก็ปัญญาก็ถูกจำกัดอยู่แล้วก็จะมีภูมิซ้อนกันก็จะอยู่ระหว่างแต่ว่าก็จะเป็นภูมิบนโลกมนุษย์ด้วยก็เป็นภูมิเปรตวิสัยแล้วก็อย่างที่มาสวดมนต์ข้ามปีกันเนี่ยอะไรบ้างที่จะได้รับบุญเปรตนี่ได้รับบุญอยู่ไหมครับจะเป็นหมานี่ได้รับบุญด้วยไหมหมาแมวนกมดหนูก็มีในประวัตินะครับในอดีตมีค้างคาวที่หลังจากนั้นก็ได้เกิดมาเป็นบริวารของพระสารีบุตรด้วยฟังพระสวดมนต์ในถ้ำใช่ไหมท่านมหาแล้วก็เขาเรียกอะไรน่าจะฟังเพลินนะแล้วก็เกาะผนังอยู่ก็ร่วงตกมาตายพอดีฟังเพลินลืมเกาะเลยตกน่าจะอินนะครับหัวโมงพื้นเลยใช่ไหมน่าจะอินนะเพลินนะแล้วก็ร่วงคือหลับเพลินฟังเดี๋ยวฮัลโหล
เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้อย่าเพิ่งหลับกันนะ สวดไปหลับเพลินนี่แต่ถ้าหลับเพลินแล้วหัวตกพื้นนี่สู่สุคติได้เลยใช่ไหมครับ อาจารย์โลดมองคอพับเนี่ยกำลังสวดมนต์คอพับอยู่แล้วหัวเขไปสุคติไหมครับ สุคติสู่นิทรา สู่นิทรา สู่ความหลับ ครับผม คือเขามีใจมีจิตนะจดจ่อกับมนต์กับเสียงมนต์น้อมไปเนี่ยครับก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เขาฟังรู้เรื่องไหมครับเนี่ย อันนี้ไม่ทราบ ไม่ทราบ แต่ว่าในพุทธเรามีการกล่าวกันในเรื่องของบาลีอยู่ว่าเป็นภาษาสากลว่าสหโลกธาตุเนี่ยบาลีเนี่ยสามารถที่จะเป็นสื่อกลางสามารถคนเราทำไมไม่เข้าใจนะหรือว่าบาลีภาษาปกติคนเราก็ไม่เข้าใจกันแล้วครับไม่แต่เราสวดมนต์แล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยเราไปก็สวดไปงั้นแหละแต่ว่าจิตเป็นสมาธินี้ไปสุขติได้ไหมครับใช่ครับดังค้างข่าวที่เราเนี่ยเป็นต้นถ้าเปรียบว่าต่อให้ไม่รู้เรื่องเนี่ยสวดภาษาบาลีเนี่ยแต่แบบจิตเป็นสมาธินี่ไปสุขติได้น้อมจิตน้อมใจนึกถึงเปรียบเทียบแบบนี้ก็ได้นะเวลาเราฟังเพลงสากลเนี่ยใช่ไหมเพลงฝรั่งเนี่ยรู้เรื่องงูปลารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องครับแต่มันเพราะเนาะมันอินบางทีก็อินได้ใช่ไหมเราเพลงนี้เปิดอีกรอบได้ไหมเพราะดีคล้ายๆกันคล้ายๆกันก็คือว่าคือจิตเรียกว่าเพลินอยู่กับคลื่นเสียงตรงนั้นก็บทสวดมนต์เขาเรียกอินเนอร์ถ้าอยู่คนเดียวอกหักแล้วก็เปิดเพลงนั่งเล่นมิวสิกอินเนอร์มาเต็มอย่างนี้ถ้าจะให้อินเนอร์เต็มนี่สวดมนต์ต้องเสียงเพราะๆเหมือนร้องเพลงใช่ไหมครับใช่ครับจังหวะแรปได้ไหมครับอาจจะมีบ้างนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอาจจะมีบ้างเดี๋ยวญาติโยมกลับไปเลยนะเอาสเต็ปตามใจชอบเลยเนาะเดี๋ยวแต่เวลาสวดมนต์เนี่ยเราเอาที่ทำนองใกล้ๆกันให้มันเพราะเนาะเป็นประสานเสียงคอรัสแน่มันจะได้อานิสงส์จากความไพเราะจากใจของเราถ้าคลื่นเสียงมันไปด้วยกันเนาะถ้าสวดมนต์พร้อมเพรียงกันเนี่ยมันมีอารมณ์ที่สบายเนาะอินเนอร์มันออกเนาะใช่ไหมเดี๋ยวเราสวดมนต์ขึ้นปีใหม่เนี่ยได้อารมณ์ของเสียงพลุไปด้วยนี่ทำไงเนี่ยชยันโต้ปุ้มอะไรเงี้ยทำไงโมเลตุ้มเลยเราต้องเหมือนว่าทำใจให้เบิกบานไปด้วยกับไม่ว่าจะเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็สวดอย่างมีสติสวดไม่ผิดเพี้ยนสวดด้วยการน้อมจิตน้อมใจออกอักขระให้ถูกต้องยิ่งถ้าท่านใดศึกษามามากเนอะมีความรู้ก็อาจจะอินเนอร์อาจจะปิติขึ้นได้เลยครับถามอาจารย์วิโรจน์ต่อดีกว่าทีนี้มีคำถามโยมพี่จอยมีถามครับตายไปแล้วจบในแม้แต่ในพุทธเราก็ยังมีคนที่เชื่อว่าตายไปแล้วจบก็มีนะแต่ว่ามันอยู่สเต็ปไหนแค่นั้นเองถ้าเป็นศาสนาอื่นใช่ตายแล้วไปไหนเหมือนกันจะยืนไหว้ตายไหมไม่ได้เชื่อเรื่องภพชาติถามอาจารย์วิโรจน์เลยกันกำลังถือไมค์ก่อนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านก็มีปริพาชกคนหนึ่งท่านก็ไปถามพระพุทธเจ้าว่ามีศาสนาอื่นไหมที่ว่าคนนี้จะบรรลุธรรมได้พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีศาสนาอื่นไม่มีอย่างเช่นมรรคสี่ผลสี่ที่จะบรรลุเนี่ยไม่มีศาสนาอื่นมีเฉพาะศาสนาพุทธถ้าเกิดว่าคนไม่ถือศาสนาพุทธก็ไม่ได้เดินตามมรรคมันก็เหมือนกับว่ามันไม่รู้มันคือบางคนนี่มัน
มันก็เป็นคนกลางๆเป็นคือถือศาสนาพราหมณ์บ้างถือศาสนาอิสลามบ้างคือไม่ได้สั่งสมมาในพุทธแต่ถ้าเขาเชื่อว่าจิตเข้าไปรวมกับพระเจ้าเนี่ยศาสนาคริสต์กับอิสลามเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการเกิดในสวรรค์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็มันก็ได้แค่สวรรค์นะครับถ้าเกิดว่าศาสนาอื่นนะครับในสวรรค์ของเขาในความเชื่อเขาเป็นอมตะนะอยู่กับพระเจ้ามันอมตะได้ไหมสวรรค์กับพรหมโลกอย่างเดียวครับคือแต่ไม่ถึงพระนิพพานแน่นอนคือพระนิพพานนี่คืออมตะเลยนะใช่ไหมครับครับไม่กลับมาเกิดอีกแต่ลักษณะของอมตะธรรมนี่เป็นยังไงครับจิตถ้าเกาะกับพระเจ้าแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือพระเจ้าคงจะอยู่บนสวรรค์แหละครับแต่ว่าครับอยู่บนสวรรค์แล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าอยู่บนสวรรค์นั่นแหละครับอ๋อก็คือก็เกิดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เชื่อไม่เชื่อเลยว่าตายแล้วเกิดคือเชื่อว่าตายแล้วศูนย์ยังกลับมาเกิดอีกอยู่ไหมครับมันแล้วแต่ว่ามิจฉาทิฏฐิมันแรงแค่ไหนมิจฉาทิฏฐินี้ก็ถ้าเกิดว่ามันแรงมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เชื่ออะไรเลยสักอย่างเลยเนี่ยเขาก็สามารถสร้างบาปสร้างกรรมไว้เยอะแล้วก็สามารถเกิดในอบายภูมิมากคือขึ้นอยู่กับการกระทำคือแต่ถ้าไม่เชื่อแต่ทำดีไม่เชื่อว่าตายแล้วเกิดแต่ยังทำดีอยู่ก็ยังมีโอกาสสุคติอยู่หรือเปล่าใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าแต่แนวโน้มที่ว่าตายแล้วก็ตายเลยไปแล้วเนาะจบอยากทำอะไรก็ทำชาตินี้ทำไปเลยอันนี้ยังเสี่ยงใช่ไหมครับเสี่ยงครับเสี่ยงถ้าเกิดว่าจะแบบว่าสาวสวยหรืออะไรเงี้ยก็ดื่มสุราผิดศีลเต็มที่เลยมันชาตินี้ชาติเดียวเห็นแก่ตัวให้เต็มที่ตามกิเลสตัณหาแล้วก็มันไม่มีที่สิ้นสุดครับตามกิเลสตัณหาก็คือถ้าเกิดว่าไม่เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงก็คงจะไม่ทำบุญคงจะทำไปทำบาปคือเอาผลประโยชน์ความสุขส่วนตัวไว้ก่อนใช่ครับใช่ครับเรื่องคุณธรรมศีลธรรมเนี่ยไว้ทีหลังใช่ครับมันตายแล้วเนี่ยมันไม่มีคือดูในยุคมันไม่ต้องไปนรกมั้งใช่ไหมดูในยุคปัจจุบันก็คือเอาผลประโยชน์เป็นใหญ่มันเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามถ้าเกิดว่าคนเรามันจิตมันไม่ไปสัมผัสกับบุญมันไม่เคยทำอะไรให้ผู้อื่นก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนอาจจะเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเราไปกินยาบ้ามั่งไปสูบยาบ้าพวกเนี้ยก็สามารถที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ก็คือถ้าเกิดฆ่าพ่อฆ่าแม่คือลงเอาเวจีมหานรกเพียงอย่างเดียวโอ้โหนี่น่ากลัวมากนี่เป็นบาปหนักมากเลยใช่ไหมถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่โอ้คือประเด็นเดียวก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ยันถึงพระนิพพานเลยทีเดียวนะหมายถึงยังไงครับหนักคือหมายความว่าจะต้องถูกฆ่าเหมือนกับที่เราฆ่าแม่พ่อแม่นั่นแหละจนถึงพระนิพพานเลยเหมือนกับพระโมคคัลลานะทันทีโอ้โหคือที่ทุบแม่ตัวเองตายคือจนกว่าจะถึงพระนิพพานเลยทีเดียวโอ้โหน่ากลัวมากไม่มีวันที่สิ้นสุดครับคืออยู่ในเวจีนานมากแล้วเกิดอยู่ถ้าเกิดว่าเกิดมาในชาติมนุษย์ก็คงจะลำบากก็ผมเคยได้ยินเขาพูดว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งตอนเด็กนี่มีคนฆ่าตัดหัวเนี่ยแกไปรับเลี้ยงแล้วก็คราวนี้มันโตขึ้นมาเป็นสาวมันก็ถ้าเป็นเมียเสร็จพวกมีลูกมาคนหนึ่งแต่ว่าไอ้คนที่ตัดหัวคนเนี่ยแล้วก็อยู่กินด้วยกันนี่ไอ้เนี่ยมันกินของสดนี่กินงูดิบกินเขียดพวกนี้มันแบบไอ้พวกนี้มันไม่อยู่กับคนแต่ผมก็คิดว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันคงจะฆ่าพ่อฆ่าแม่มาเพราะว่ามันแบบไปอยู่กับคนตัดหัวนี่แล้วก็ไปเป็นเมียเขานี่คือพูดง่ายๆก็คือไอ้คนตัดหัวนี่มันลักพาตัวผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่เด็กเพียงแค่ว่ารู้แค่ว่าพูดภาษาคนได้แค่นั้นเองแต่ไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นพูดภาษาคนได้แค่นั้นเองแล้วก็สุดท้ายก็คือลูกชายที่เกิดมาก็ตาย
พอลุงคนเนี่ยพอรู้ว่าลูกชายตัวเองตายปุ๊บไม่มีผู้สืบทอดแกก็ตัดหัววิ่งนี้ทันทีเลยตายพร้อมกันทั้งลูกและทั้งแม่ตายพร้อมกันส่วนลุงคนนี้ก็พวกมันก็มีคนซุ่มดูอยู่คนมีคนมาตัดหัวเหมือนกันทั้งพ่อแม่ลูกตายพร้อมกันผมก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้มันคงจะทำบาปหนักคือมาอยู่กินกับคนที่ตัดหัวแต่นี่มันฆ่าแบบมันไม่รู้สึกอะไรนี่คือมันเป็นบาปที่แบบมิจฉาทิฏฐิอย่างร้ายแรงครับถ้าเกิดเราเป็นมิจฉาทิฏฐินี่คือสามารถที่ลงอเวจีได้ทันทีมันทุกกรณีครับคือเหตุจากความไม่เชื่อเรื่องบุญบาปเรื่องกรรมเนี่ยแหละใช่ครับมันสั่งคือถ้าตายแล้วเกิดเนี่ยมีโอกาสที่จะพลาดสูงใช่ครับถ้าคือขอแค่รู้ว่าบาปบุญเล็กๆน้อยๆก็พอถ้าเกิดไม่รู้เลยคือหมายความว่ามันทิฏฐิมันจะลงไปเรื่อยๆของมันแบบมันสามารถที่จะขยับลงไปเรื่อยๆคือไม่รู้เรื่องอะไรหรือสักอย่างเดี๋ยวขอถามความเห็นของพระอาจารย์ศรีคเนศครับในเรื่องของที่โยมถามว่าถ้าในมุมมองของพระอาจารย์ถ้าสมมุติว่ามีคนที่เขาแบบไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดคือตายแล้วศูนย์เนี่ยคือเขาจะไปไหนใช่ไหมครับภาพรวมจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะอันนั้นในส่วนของบุคคลนะของคนนั้นแต่ว่าในคติพุทธเราเนี่ยก็คือเชื่อตามพระพุทธเจ้าซึ่งเมื่อเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วมันก็รวมไปถึงว่าก็อยู่ในฝั่งที่เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นเบื้องต้นเนี่ยก็คุยภายใต้บริบทนี้นะว่าในความเชื่อที่มีการเวียนว่ายตายเกิดทีนี้ว่าเขาจะไปเกิดไปเป็นอะไรไปเกิดเป็นไหนก็อยู่ที่กำลังแรงบุญพื้นฐานเลยพุทธเราสอนเรื่องศีลห้าเป็นประการแรกศีลห้านี้แหละเป็นตัวการันตีความเป็นมนุษย์ที่จะทำให้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ทีนี้ก็ต้องไปดูว่าบุคคลนั้นท่านนั้นเนี่ยแต่โยมสงสัยไหมศาสนาอื่นเขาอาจจะไม่ได้เรียนเรื่องศีลห้าเนาะแต่เขาได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันใช่ไหมหรือว่าเขาเคยรู้จักพุทธมาก่อนแต่ว่าดันไปเกิดเป็นศาสนาอื่นอันนี้เป็นประเด็นละบางทีเขาก็บริจาคทานก็มีนะครับอย่างเช่นไอ้พวกศาสนาคริสต์เขาก็สามารถทำได้นะครับศาสนาพราหมณ์ก็ทำได้เป็นเรื่องสากลเนาะใครก็ให้ทานได้เรื่องศีลนะครับเรื่องศีลนี่ไม่ทราบครับแต่ว่าการบริจาคทานนี่มันเป็นของทั่วไปผมว่าที่เขาสามารถเกิดได้คือด้วยแรงแห่งทานครับคือบางทีหรือว่ามีอะไรที่เหนือศีลขึ้นไปถึงได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกคือบางทีมันเขาก็แบบเขาบริจาคทานของเขาก็พอใจสมมติว่าเขาบริจาค500มันก็เพิ่มขึ้นของเขามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าเขาให้หมากินก็ได้อย่างหมาคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงหมาก็ได้เหมือนหมาแต่ถ้าเกิดว่าให้คนก็ได้อีกชั้นหนึ่งมันก็คือให้ทานนั่นแหละครับแต่ว่าจะให้แบบไหนถ้าเกิดว่าให้พวกสัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่ามาใส่บาตรจึงจะได้บุญคือให้อาหารหมาหรือว่าบริจาคคนขอทานพวกนี้ก็คือด้วยอานิสงส์กับการเกื้อกูลเนี่ยมันมีบุญที่มันจะทำให้เกิดในอัตภาพที่ดีก็ได้ใช่ได้คือศีลนี่เขาอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าถ้าเกิดว่าบริจาคทานมากเข้ามันน่าจะสามารถเกิดเป็นคนได้ครับครับผมคือหมายความว่าเขาบริจาคทีเล็กๆทีน้อยอย่างสมมติว่าเขาให้พวกหมาแมวนี่คือบุญนี่เป็นของสากลเนาะไม่ได้หมายความว่าบุญจะต้องมีแต่ในศาสนาพุทธ
ศาสนาอื่น เพราะนั้นบางศาสนาอื่นเขารวยกว่าเราก็มี เห็นบางคนศาสนาอื่นบางคนเขาก็รวยอิสลามนี่รวยมากเลยนะขายน้ำมันใช่ไหมเขาทำบุญด้วยอะไรทำบุญด้วยน้ำมันแล้ว เดี๋ยวตามใครจุดน้ำมัน ตามเตียนเนี่ยตั้งคำถามว่าอะไรคือบุญโยมอะไรคือบุญอะไรคือบุญบุญคือนามธรรมที่วิเศษที่ทำให้เกิดความสุขความสบายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเกิดจากการกระทำมาก่อนทางทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างที่เป็นบุญถามโยมบ้างดีกว่าเอาคนไหนดีใกล้ๆนี่ก่อนบุญมีอะไรบ้างบุญคืออะไรบ้างสักหนึ่งข้อตอบการเผื่อแผ่หนึ่งข้อแล้วเนาะข้อนี้คนที่สองทานศีลภาวนานี่ก็เป็นบุญเนาะเขาเรียกอะไรทานให้ทานเป็นบุญให้ทานเป็นบุญสละสิ่งของศีลแล้วก็ภาวนาศีลก็เป็นผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเบื้องต้นครับก็เป็นบุญเก่งครับได้เลยใช่เลยมีหลายข้อเลยภาวนาอันนี้แทบจะครอบคลุมนะโยมตอบมาเกือบหมดแล้วเมื่อสักครู่ก็เป็นวิยาวัจมัยใช่ไหมขนขวายการงานช่วยผู้อื่นที่โยมท่านแรกตอบเมื่อสักครู่นี้ใช่ตอนเย็นเห็นแวบๆกวาดกันเนาะอันนั้นเขาเรียกว่าก็เป็นบุญแล้วเนาะวิยาวัจมัยขนขวายช่วยเหลือผู้อื่นไม่จำเป็นต้องให้จกซองปัจจัยเนาะจำเป็นครับอันนี้จำเป็นจำเป็นไหม อันนี้ขาดไม่ได้จำเป็นบางครั้งบางรอบนะแต่ว่าหมายถึงว่าโดยทั่วไปเราก็ทำอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องบุญพระอาจารย์ให้คำนิยามบุญว่ายังไงนะครับขอบคุณครับอะไรบ้างที่เป็นบุญเนอะภาพรวมเนี่ยคือไปเปรียบเทียบกับสุขกับทุกข์ได้เลยครับบุญเนี่ยถ้าตีความตีฝั่งแล้วเนี่ยก็อยู่ทางฝั่งที่สุขส่วนบาปเนี่ยอยู่ทางฝั่งที่ทุกข์ทีนี้เวลาเราประสบเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราสังเกตนะครับว่าเราผ่านมันไปได้โดยยากหรือผ่านมันไปได้โดยง่ายบางเวลาเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันนานเหลือเกินเมื่อไหร่ฉันจะพ้นนาทีนี้ไปให้ได้สักทีหนึ่งเนี่ยมันคือทุกข์แล้วครับยิ่งเวลาปวดเข่าปวดแข้งเนี่ยนะคนแก่อยู่กับมันไม่ได้ทรมานใช่ไหมโอ้นั่งนานเขาเหยียดแข้งหน่อยได้เหยียดทีนี่เต็นท์นี่ยืดเลยเนาะท่านมหาขยายสุขบาลีได้ไหมมันสุขดีงามง่ายแล้วก็ทุกหยาบชั่วยากใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยครับถ้าเราไปทำให้คนอื่นเขาอึดอัดเขากินแหนงรำคาญใจระอาหรือว่ามันมีความรู้สึกว่ามันทนอยู่ไม่ได้มันยากเหลือเกินเวลาเราบางทีมอบงานกันเงี้ยนะหรือมีเรื่องเข้ามาในชีวิตเนี่ยที่มันแก้ไขไม่ได้มันผ่านยากเหลือเกินเนี่ยครับมันคือทุกข์เนี่ยครับมันคือบาปกับกันถ้าเรื่องไหนๆเนี่ยที่เราเก่งเนอะเรามีความสามารถเนอะเราแก้ไขปัญหาได้เราเป็นผู้ใหญ่เนอะถ้าเด็กๆเนี่ยก็ไม่เคยปัญหาชีวิตอย่างเงี้ยเด็กๆเนี่ยเขาแก้ไขปัญหาไม่เป็นแต่เราเนี่ยแก้ไขปัญหาเป็นเราวางเฉยได้เราข้ามผ่านได้เรามีความอดทนได้ความทุกข์ไม่บังเกิดเลยในจิตใจเราบาปไม่บังเกิดเลยแต่ทีเนี้ยถ้าเราโยนของร้อนเรื่องร้อนไปให้พวกเนอะเราก็ไปดูเขาแบบอะไร
ระทมใจบังคับลำบากทุกข์ร้อนใจเนี่ยเป็นบาปเป็นทุกข์ดังนั้นแล้วกลับมาที่อะไรคือบุญคือสิ่งดีงามคือความง่ายคือความที่ชีวิตเราเนี่ยจะผ่านเวลานั้นน่ะไปได้โดยง่ายเหล่านี้ครับคือบุญคนเวลาเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นน่ะเขาเอนจอยเขาอยู่กับมันได้เขาแฮปปี้เขาหัวเราะได้เหล่านี้ครับเป็นบุญอันนี้เบื้องต้นนะครับครับเบื้องต้นคือบุญทำให้เราสบายว่างั้นเถอะโดยรวมตัวแก่นคือสบายใจสบายใจสบายใจง่ายเลยครับค่าให้ปัจจัยกันเนี่ยครับสบายใจสบายผู้รับนะผู้รับนี่สบายใจครับให้สิ่งของเนี่ยผู้รับมีความสุขครับก็คือถ้าเป็นหนี้นี่ก็ไม่สบายใจเนาะพูดเรื่องอะไรนะเหตุการณ์ทั่วไปที่ตามข่าวอะไรเงี้ยเนาะที่ว่าถ้ารัฐบาลเขาปลดหนี้ให้เนี่ยเราสบายใจอันนี้ก็เป็นบุญไหมครับ ได้คุยนอกเรื่องนิดนึงนะให้มันสบายรีแลกซ์นะก็ได้อยู่นะได้อยู่นะผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักของผู้รับแน่นอนครับแล้วพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในพุทธศาสนานี่เอาเรื่องแบบให้มันทันสมัยนิดนึงอาจารย์มองว่าซอฟต์พาวเวอร์ในคืออะไรครับตอนนี้ทั่วโลกให้ความสนใจในเรื่องของ mindfulness meditation ก็แปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณว่าการรู้ตัวทั่วพร้อมอันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพุทธศาสนาเลยเนาะใช่ไหมแต่เขากล่าวอ้างนะว่าใครก็ทำได้ไม่จำเป็นจะต้องนับถือพุทธเขาขโมยไปเป็นแบบนั้นแหละอ๋อเหมือนโดนเคลมข้างบ้านข้างเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้มาเพื่อนบ้านชอบเคลมแต่จริงๆมันก็เป็นสากลนะใช่ไหมที่จริงพุทธเนี่ยมันคือสากลอันนี้คือเป็นของเก่าเหมือนชุดไทยที่เก่ามันนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะใช่ไหมครับเก่าแบบเก่ามากครับเก่าตั้งแต่เอาจริงๆแล้วเรื่องการปฏิบัติเนี่ยมีมาก่อนพุทธอีกนะใช่ไหมสมาธิกรรมฐานโยคะโยคีมีมาก่อนพุทธอีกงั้นเราไม่ต้องส่งท้ายปีเก่านะของเก่าเป็นของดีอยู่แล้วอ้าวจริงไหมโยมคือของเก่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องทิ้งมันไปใช่ไหมของเก่าหลายๆอย่างดีใช่ไหมฮะเนี่ยคำสอนทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะท่านพบของเก่าที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมมีอยู่แล้วของเก่าทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัจธรรมอันประเสริฐอริยสัจสี่ของเก่าสุดๆแต่เด็กรุ่นใหม่นี่เดี๋ยวนี้มันต้องของใหม่เพียงแต่ว่าจริงๆก็ของเก่านั่นแหละเพียงแต่ปรับภาษาให้มันเข้ากับยุคสมัยอย่างซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจริงๆมันก็คืออะไรครับมันคือสัจธรรมนะมันคือสัจธรรมความจริงมีอยู่แต่อยู่ที่ว่าใครจะสามารถเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนซอฟต์พาวเวอร์มันมาจากไหนก็มาจากจิตเรานี่ใช่ไหมครับมันมีพลังของจิตที่นำไปเห็นไหมใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานมโนปุพพังขมาธรรมาใช่ไหมท่านมหาเพราะนั้นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราที่เขารัฐบาลเขาสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนมีซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนั้นซอฟต์พาวเวอร์ในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็คือมาจากใจเราใช่ไหมครับที่จริงถ้าดูเรื่องนี้มันก็เข้าได้กับการตลาดดีมานด์ซัพพลายมันเป็นสิ่งที่เบื้องลึกเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยต้องการก็คือความต้องการทางจิตใจที่ดีนะตอบสนองเรื่องหลักๆคือความสุขครับว่าทุกคนเนี่ยทวินแสวงหาความสุขเราก็ปัจจุบันก็จะอยู่ในโลกของวัตถุนิยมทุนนิยมประโยชน์นิยม
อะไรที่มีประโยชน์นะอะไรที่จะทำให้เรามีความสุขกันได้ เราก็กระทำสิ่งเหล่านั้นกันซอฟต์พาวเวอร์ก็อยู่ในนั้นซอฟต์พาวเวอร์นี่นิยามให้เข้าใจตรงกันนะคือเห็นเขาบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออำนาจที่ได้มาโดยไม่ต้องบังคับใช่ไหมครับที่ใช้ที่สามารถโน้มน้าวให้เกิดการคล้อยตามโดยที่ไม่ต้องบังคับพุทธศาสนานี่คล้ายๆมากเลยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์คือพระเจ้าเทศเนี่ยไม่เคยต้องบังคับใครใช่ไหมใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่บางศาสนานี่แบบถ้าคุณไม่เชื่อคุณตกนรกแน่นอนนะแต่พุทธศาสนานี่เป็นสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์เลยคือท่านจงมาดูเถิดใช่ไหมครับอาจารย์พุทธเรามีการ observe มีการเขาเรียกอะไรเนี่ยปณีประนอมสำหรับคนที่พร้อมไม่พร้อมมากน้อยตามระดับจากระดับอ่อนสุดจนมาถึงระดับแบบขั้นฮาร์ดคอร์สุดเลยหนักสุดยกตัวอย่างการถือศีลอย่างเงี้ยทั่วไปศีลห้านะศีลห้าอย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับแยกเป็นข้อยังได้เลยวิสุงคนที่ฉลาดนะปรับเข้ากับพื้นที่ได้พระอาจารย์ผมไม่ไหวผมทำทั้งหมดไม่ได้หรอกอาจจะเป็นข้อหนึ่งอาจจะเป็นเพราะอาชีพอาจจะเป็นเพราะนิสัยอย่างบางที่นี่คืนนี้เขาเว้นข้อหนึ่งนี้ได้ไหมครับดื่มสุราอะไรฉลองต้องฉลองอย่าพูดดังไปชิโป่งให้กระลอกไม่ขอเว้นข้อหนึ่งวันเดียวอะไรอย่างนี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวพอดื่มเสร็จเมาเสร็จสมาทานศีลใหม่ข้อนี้พุทธก็ observe นะมีฟังก์ชันนี้ให้คนประเภทนั้นงั้นเดี๋ยวกลึบหนึ่งเลยก็คืออย่างนี้พระอาจารย์ครับคือพุทธเราเนี่ยถ้าในขั้นระดับแรกเริ่มต้นๆอย่างเงี้ยเราจะไปหย่อนให้ไงแต่ว่าเราจะมีวันที่คุณจะต้องแบบมาเข้าตรงนี้นะครับก็คือวันปกติเนี่ยแล้วแต่คุณเลยแต่พอวันพระเนี่ยวันนี้1 วันเนี่ยไม่ได้วันนี้1 วันนึกถึงพระอาจารย์ภัสกรเลยครับที่ว่าผมจะเล่าท่านสมัยก่อนก่อนที่จะมาบวชเนี่ยท่านก็เพลย์บอยนิดนึงดื่มสุราอะไรเงี้ยทีนี้ท่านอาจารย์แม่ชีเนี่ยท่านก็สามารถดูได้ว่าคุณผิดศีลมาอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยท่านก็กรึบมาเสร็จแบบต้องมารับอาจารย์แม่ชีท่านก็นึกได้ว่าโอ้ตายแล้วเดี๋ยวแม่ชีต้องดูท่านแน่เลยท่านก็เลยก่อนเข้าสนามบินท่านก็เลยพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่พูดผิดกรรมศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาตอนนี้ข้าเป็นชาวผู้มีศีลเต็มเปี่ยมแล้วเสร็จก็หลังจากผิดศีลเสร็จข้อ 5เสร็จแล้วก็ไปหาอาจารย์แม่ชีอาจารย์แม่ชีก็มองท่านภัสกรจิตของท่านบางทีก็ดูเหมือนขาวๆนะแต่ว่าทำไมมันดูด่างๆไม่รู้นะแต่ว่าจริงๆก็ขาวๆนะคือเหมือนว่าเพิ่งอาราธนาศีลมาใหม่ๆแต่จริงๆเพิ่งผิดศีลมามันก็เลยดูขาวๆด่างๆดำๆแต่ว่าก็กลบเกลื่อนไปได้ประมาณหนึ่งเพราะนั้นก็คืออานิสงส์ของการสมาทานศีลเดี๋ยวก็คือถ้ามีก็ถือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะสมมติว่าผิดศีลไปละอะไรเงี้ยเหมือนพระปรงอาบัติเนาะใช่ไหมครับอาจารย์ข้อนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับจริงๆแล้วการถือศีลของคฤหัสถ์เนี่ยมีอายุการ15 วันเราจึงได้ยินคำที่พูดว่าต่อศีลคืออุโบสถศีลใช่ไหมครับเดียวกันไหมทีนี้ว่า15 วันทุกวันพระ15 ค่ำอะไรเงี้ยเหรออันนี้ผมเพิ่งทราบนะเนี่ยครับทีนี้ว่าลืมขออภัยแทรกแป๊บหนึ่งลืมครับศีลมีอายุการศีลมีอายุการ15 วันเราจึงได้ยินคำว่าต่อศีลกัน
อ๋อมาสมาทุกวันพระก็จะมีโยมมาขอสมาทานศีลกับพระใหม่เราขอศีลจากพระหรือว่าเราเอาศีลมาตั้งใจทำเองครับผมอันนี้แยกเป็นในส่วนของวิรัตนะครับถ้าวิรัตเนี่ยคือมันได้นิสัยมันทำของมันเองมันดีของมันเองมันเป็นของมันเอง โดยไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปฝึกใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ตรงนั้นอันเนี้ยก็เลยต้องมาสมาทานมาตั้งสัจจวาจามาทำการอธิษฐานแล้วก็ทำการรับข้อศีลข้อสิกขาวิธีแนวทางการปฏิบัติดังนั้นแล้วศีลที่ว่าตรงนี้เนี่ยครับมันไม่ใช่แค่มาเขาเรียกอะไรที่ชาวบ้านทั่วไปเข้าใจก็คือมารับศีลกับพระแล้วก็กลับแล้วก็จบมันยังมีกระบวนการที่เราจะต้องประคองรักษาศีลของเราเนี่ยให้รอดให้ได้ให้ไม่ด่างไม่พร้อยทีเนี้ยมันต้องอาศัยปัญญาในการประคองศีลเนี่ยให้อยู่รอดปลอดภัยก็ด้วยยกตัวอย่างเช่นรับศีลตอนเช้าเสร็จพอตกเย็นเพื่อนชวนกินเหล้าทีเนี้ยถ้าเราเอาตัวเองรอดได้เนี่ยเราก็ไม่ศีลขาดดูแลตัวเองได้ละแต่ถ้าเราไม่มีกำลังสติปัญญาที่จะบอกปฏิเสธเพื่อนใช่ไหมหรืออาศัยกุศโลบายใดๆเนี่ยเพื่อที่จะประคับประคองศีลให้รอดเนี่ยพอมันพลาดไปแล้วเนี่ยถ้าคนฉลาดนะครับข้อแนะนำก็คือวันรุ่งขึ้นนะถ้าเราห่วงในศีลเรามากเราก็ไปหาพระอาจารย์ไปต่อศีลใหม่ไปรับศีลใหม่อันนี้ก็คล้ายๆกับปรงอาบัติของพระแต่ทีนี้ถ้าสมมุติมันติดการงานหรือว่าจังหวะมันไม่ได้ก็ตามรอบวันพระ15 วันตรงนั้นก็ไปเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าเกิดใครที่รักษารอดปลอดภัยตรงนั้นก็เหมือนมาทวนมาต่อเนื่องกันไปครับดังนั้นก็สรุปก็คือคนที่จะมีศีลได้ต้องมีสติปัญญาพอสมควรแต่ถ้าสติปัญญายังรู้สึกว่ายังรักษาไม่ได้ก็มาหาพระมาต่อศีลอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความมั่นใจเนาะในการแล้วก็เป็นการส่งกรรมฐานด้วยนะจริงแล้วเนี่ยเป็นการสอบอารมณ์ด้วยนะสอบอารมณ์นะว่าเราผ่านศีลข้อนี้หรือยังบกพร่องด่างพร้อยตรงไหนมาถึงก็พระอาจารย์ครับพระอาจารย์เจ้าขาอีฉันโดนเพื่อนโดนเจ้านายชวนทานเหล้าแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยเพราะปฏิเสธเขาไม่ได้นี่ครับนี่ทำไมถึงต้องมาหาพระมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านก็จะเทศบอกสอนใช่ไหมมีกุศโลบายว่าจะต้องปฏิเสธยังไงจะต้องทำยังไงเนี่ยครับเป็นอย่างนี้แต่ถ้าตัวเองเนี่ยรอดได้หมดเลยนะมันจะมีสกิลสูงในการสื่อสารพูดคุยกับผู้คนในสังคมว่าเราจะปฏิเสธยังไงกลุ่มคนพวกนี้ก็จะเป็นในเชิงของวิรัตโดยที่พฤตินัยเนี่ยเขามีความสามารถทำได้คือทำได้เองตั้งใจด้วยตนเองสมาทานเองแล้วก็สามารถงดเว้นจากข้อห้ามทางศีลไว้ได้เลยด้วยตนเองเอาตัวรอดได้ปลอดภัยครับก็พอเดี๋ยวขออนุญาตตอนนี้5 นาทีเวลาจะ5 ทุ่มละอีก2 นาทีอีก2 นาทีใครอยากจะถามอะไรให้ทุกวันนี้มีเรื่องความงมงายของคนนะคะจะถามว่าความงมงายกับพุทธนี่คือยกตัวอย่างเช่นพญานาคหรือไม่ก็อะไรที่ตอนนี้เขาขอกันมันคือพุทธไหมแล้วความงมงายเนาะเป็น
ที่เรื่องพญานาคเนี่ยเป็นความงมงายเป็นพุทธไหมครับพญานาคเป็นพุทธไหมเทพพรหมเทวาเป็นพุทธไหม แต่ว่าพญานาคนี่มีจริง เพราะว่าสมัยพระเจ้าก็มีครับเริ่มใส่ศรัทธาแล้วก็มาขอบวชแต่ว่าพระเจ้าบวชเสร็จแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยนอนปุ๊บเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นพญานาคแต่ว่าสัตว์เดรัจฉานนี่บวชเป็นพระไม่ได้ก็เลยมันคงจะติดกันมามันคงจะติดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วทีนี้ท่าทีของพุทธมองเรื่องนี้ยังไงครับการบูชาพญานาคการไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอโชคขอลาบเนาะอันนี้ก็มีเหมือนกันเนี่ยไฟหินเนี่ย จะว่างมงายหรือเปล่ามีพระพรหมพระอินทร์ครับเรื่องนี้เดี๋ยวกวาดถามว่ามีไหมก็มีอยู่นี่ตั้งเกิกๆอยู่เนี่ยเรื่องนี้เดี๋ยวกวาดรวมทีเดียวเลยเนอะจะได้กระจ่างเลยคืออย่างนี้ว่าพุทธเราเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธเทวดาใช่ไหมหรือภาษาอื่นเรียกก๊อดอย่างเงี้ยแล้วก็ผีจนมีที่เขาพูดทางวิชาการว่าศาสนาผีพุทธเราก็ไม่ได้ปฏิเสธบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าชาวพุทธเราเนี่ยแยกอย่างนี้เป็น3เรื่องแรกคือสารณะสารณะเนี่ยคือที่พึ่งเรามี the first one อันดับ1เลยเนี่ยคือไตรสารณคมสารณะที่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทีนี้รองลงมานะครับอย่างมงคลสูตรอย่างเงี้ยก็มีบูชาบุคคลที่ควรบูชาใช่ไหมบูชาเทวดาอย่างนี้ได้ไหมจัดเป็นบูชาทีเนี้ยคำมันนะครับคำมันเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ยอาตมาบอกว่าสารณะสารณะตะกี้ที่พระอาจารย์อุปอพูดคือบูชาอาตมาแถมให้อีกคำหนึ่งสักการะดังนี้ครับในพระสูตรอื่นก็มีระบุนะครับหรืออย่างในกรณียเมตตาสูตรหรืออัตตานาติยสูตรสรุปความให้ท่านกล่าวว่าผู้ที่ได้รับการบูชาย่อมบูชาตอบดังนั้นแล้วเนี่ยการบูชาหรือสักการะเนี่ยไม่ใช่สารณะอันนี้ต้องแยกกันก่อนคือสารณะเนี่ยสูงสุดซึ่งเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือสารณะนี่ไม่มาบนเนาะไม่มาบนคือสักการะนี่ส่วนใหญ่มาบนขอนั่นขอนี่นะใช่ไหมคือคนทั่วไปในบริบทปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าการบูชาหรือทำการสักการะเนี่ยเป็น the first one สำคัญที่สุดไม่ใช่ในพุทธเรามีการแยกอย่างละเอียดสารณะเนี่ยมาก่อนสูงสุดอยู่บนหิ้งเลยส่วนการบูชาหรือสักการะเนี่ยท่านว่าคือการผูกมิตรการผูกมิตรมันจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าเทวตาพลีนั่นแหละครับคือการผูกมิตรนะอย่างเช่นเอาทำไมมีในอาตานาติยสูตรคือท่านบอกความหมายคือให้ไปผูกมิตรกับเทวดาเผื่อเขาช่วยอย่างนี้มันเราไม่ทุกวันนี้มันเส้นบางๆเนาะระหว่างช่วยกับงมงายส่วนใหญ่จะมองไปในเชิงแบบว่าคือผูกมิตรและศักดิ์สิทธิ์ผูกมิตรเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรกันเป็นเพื่อนกันเกื้อหนุนกันแต่ถ้าแนวที่อาจารย์อปอว่างมงายเนี่ยอันนี้คือแบบว่าถือเป็นสารณะเลยคือมันอยู่ที่เลเวลเนาะอยู่ที่ว่าระดับที่ให้ความสำคัญความเห็นของแต่ละบุคคลเขามองในทางแบบไหนจริงๆเขาอาจจะบูชาเพื่อผูกมิตรก็มีนะบางคนนะที่เขาเข้าใจใช่ไหมครับถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจว่ามันเป็นการผูกมิตรและเผื่อถ้าวันดีคนดีก็อย่างที่สวดมนต์เนี่ยเราก็ถือว่าเรามาผูกมิตรผีเนาะกับญาติกับบรรพบุรุษก็คือว่าในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเรามาเอาบุญด้วยกัน
ยังไงก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ดีทีนี้มาเรื่องใช่ไหมครับ พญานาคมาเรื่องพญานาคจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะพญานาคนะแต่ว่าทั้งสหโลกธาตุเลยทั้งหมดเลยเราเรียกว่าพุทธเราฉลาดเราเนี่ยทำการสักการะบูชาในคุณในคุณของท่านอย่างคุณของเทวดานี่มีทำที่ทำให้เป็นเทวดามีอะไรครับอาจารย์วิโรจน์ทำที่ทำให้เป็นเทวดาคือมีอยู่2 ประการครับคือฮิริความละอายแก่ใจแล้วก็โอตตปะความเกรงกลัวกลัวอะไรครับความเกรงคือเทวดานี่ต้องละอายและเกรงกลัวถึงจะได้เป็นเทวดาเหรอใช่ครับใช่ครับคือถ้าเกิดว่าทำบาปอยู่คงจะไม่ได้เป็นเทวดาหรอกครับแน่นอน คือทำบาปอยู่นี่จะนึกถึงโอกาสไปสวรรค์ก็คงยากใช่ไหมครับเป็นคนนี่รักษาศีล 5แต่ว่าถ้าเกิดอยากเป็นเทวดาคือต้องมีฮีริและโอตตปะก็คือไม่ทำบาปเลยละกลัวเลยละเกรงกลัวต่อบาปเลยคือนิดนึงก็ไม่เอาใช่ไหมครับมีความละอายต่อการกระทำบาปแม้แต่แบบว่ามีโอกาสต่อหน้าแล้วก็ละอายที่จะทำงี้ใช่ไหมความเกรงกลัวต่อบาปนั่นคือจะได้เป็นเทวดาคือมีใจเป็นเทวดาถ้าเกิดเรามีฮีริและโอตตปะอยู่ในใจครับคือมีใจเป็นเทวดาแต่ถ้าเกิดว่าใจมีศีล 5ก็คือใจเป็นมนุษย์แต่ถ้าเกิดเรามีฮีริและโอตตปะด้วยก็คือตัวเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดาครับอันนี้ก็คือเป็นการยกระดับจิตขึ้นไปคือสมมติว่าถ้าจะไหว้เทวดาอย่างเงี้ยเราไหว้ในคุณธรรมของท่านอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างพระพรหมเนี่ยมีอะไรบ้างครับพระพรหมคุณธรรมของพระพรหมในการอยากไปเป็นเพื่อนกับพระพรหมเงี้ยมีพระพรหมนี่มีคุณธรรม4 ประการครับ 1. เมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข2. กรุณาปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตาความพรอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี 4. อุเบกขาความวางเฉยเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องใช้อุเบกขาอันนี้คือมันเป็นวิสัยของพรหมแล้วก็มันเป็นหลักธรรมอะไรหลักธรรมของพรหมที่ทำให้ไปเกิดเป็นพรหมครับเป็นพรหมนี่ดียังไงครับนั่งแล้วนุ่มไม่ใช่พุทธก็มีการนั่งสมาธิและได้ฌานนี่เป็นพรหมด้วยใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับก็คือว่าคือในศาสนาพุทธเนี่ยคือมีแต่ว่ามีฌานแบบพุทธกับแบบฤาษีเนี่ยแต่ว่ามันเกิดจากการทำยังไงครับคือเป็นพรหมคือเป็นพรหมตั้งแต่ปฐมฌานจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานมี8ขั้นเลยเนาะครับอันนี้เอาคร่าวๆเพราะว่าเวลาเริ่มใกล้จะหมดแล้วพอจะยังมีอยากจะถามอะไรอีกไหมมากเกินไปก็งมงายใช่คือระลึกถึงและเอามาปฏิบัติว่าเราอยากเป็นสภาวะแบบไหนคือตอนนี้คือจริงๆเราเป็นทั้งพรหมทั้งเทวดาได้ในร่างมนุษย์นี่เลยวันไหนอารมณ์ไม่ดีเนี่ยโกรธเกลียดโกรธนี่ก็ไปลงไปอสุรกายเป็นนรกเลยเป็นสัตว์นรกใช่ไหมใช่แต่การที่ว่าเราเอาใจไปผูกกับสิ่งดีอย่างน้อยก็ยังดีกว่าใช่ไหมผูกกับเทวดาเงี้ยผูกกับพรหมเงี้ยอย่างน้อยก็ไปสุคติดีกว่าไปอบายอีกคำถามหนึ่งได้วิปัสสนากรรมฐานเดี๋ยวพระอาจารย์ศรีคเนศช่วยตอบครับตอบแบบสั้นๆนะเบื้องต้นวิปัสสนากับกรรมฐานคำถามจริงๆน่าจะเป็นสมถะกับวิปัสสนาคำถามจริงๆน่าจะเป็นอย่างนั้นครับต่างกันอย่างไรใช่ไหม
คือตอบง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะรายละเอียดมันเยอะ แต่ว่าให้เข้าใจง่ายๆก็คือวิปัสสนาเนี่ยเป็นการใช้ปัญญาเข้าไปประหารกิเลสซึ่งภารกิจของเขาเนี่ยจะต้องประหารกิเลสให้ขาดดังนั้นแล้วผู้ที่จะสำเร็จธรรมได้เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องใช้การวิปัสสนาก็คือปัญญาเข้าไปประหารกิเลสขาดอันนี้ก็ถ้าในกลุ่มวิปัสสนาจ๋าปัญญาจ๋าเลยเนี่ยก็จะได้แต่กลุ่มปัญญาวิมุตติอย่างนี้เป็นต้นทีนี้คู่ขนานกันกับปัญญาวิมุตติก็จะเป็นตรงกันข้ามก็เป็นเจโตวิมุตติทางฝั่งนี้ก็จะมาในทางฝั่งของสมถกรรมฐานมากกว่าใช้คำว่ามากกว่าไม่ได้ทิ้งเลยเพราะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องการกันและกันเกื้อหนุนกันอยู่ที่ว่าไปทางไหนมากทางไหนน้อยส่วนสมถกรรมฐานย้อนกลับมาสมถกรรมฐานเนี่ยเป็นการกระทำการงานของจิตเพื่อให้จิตเนี่ยมีกำลังมากขนาดไหนมากพอที่เมื่อทำวิปัสสนาแล้วเนี่ยกำลังของจิตเนี่ยสามารถที่จะไปกระทำการวิปัสสนาได้ขาดดังนั้นเราจึงจะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยพอกระทำวิปัสสนากันเนี่ยก็หลายท่านเนอะคือมันสุดท้ายไม่ค่อยได้อะไรเราจะรู้ตัวเรากันดีว่าเราวิปัสสนาจริงแต่มันไม่ค่อยเห็นผลอะไรไม่ค่อยได้อะไรนั่นหมายความว่ากำลังของจิตเนี่ยยังไม่มากพอก็ต้องกลับไปเก็บในส่วนของสมถะไปทำการงานไปทำกุศโลบายของจิตไปเก็บที่ท่านกำหนดไว้ในองค์ฌานตัวแก่นก็คือวิตกวิจารปีติสุขแล้วก็เอกคตาก็หมายความว่าต้องไปลงลึกในส่วนของตัวกรรมฐานต่างๆ40 กองเป็นต้นมีมากกว่านั้นอีกนะจริงๆแล้วแต่ตัวแก่นเนี่ยต้องได้สมาธิพูดอย่างนี้แล้วกันในมรรคมีองค์8 2ตัวท้ายนะก็ยังมีสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิสมาธิที่ว่านี้เป็นร่มใหญ่คุมสมาธิในพุทธทั้งหมดเลยทีนี้สมาธิในพุทธที่บอกว่าสัมมาสมาธิที่ว่านี้คีย์เวิร์ดมันคือเมื่อเราทำสมาธิแล้วเมื่อเราทำกรรมฐานแล้วกิเลสมันลดน้อยลงไหมถ้ากิเลสมันลดน้อยลงเนี่ยชื่อได้ว่าเป็นสัมมาสมาธิทุกระดับชั้นของการปฏิบัติเลยคณิกาอุปจาระชั้น1ชั้น2ทั้งหมดเลยครับสมาบัติด้วยอะไรด้วยทั้งหมดเลยคร่าวๆประมาณนี้ครับก็คิดว่าตอนนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะจะให้เวลาพักสักกี่นาทีดีเอาอีกคำถามหนึ่งครับผมนั่นเองเจริญพรถามว่าเวลาที่ผมอยู่ที่บ้านเวลาผมสวดมนต์แล้วผมต้องบอกว่าอาราธนาศีลหรือต่อศีลกับตั้งใจขอจะบอกว่าวิรัตศีลใช่ไหมครับผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสมาทานเนาะใช้คำว่าแต่ว่าการวิรัตคือการเหมือนกับว่างดเว้นด้วยตนเองคือถ้ามันจะเกิดเหตุให้มันผิดศีลอย่างเงี้ยวิรัตคือการเหมือนมังสวิรัตเนาะเราก็เว้นจากกินเนื้อสัตว์แต่ถ้าวิรัตศีลก็คือเว้นจากการสมมติว่าเห็นมดอะไรเงี้ยขอสักนิดนึงอะไรเงี้ยยุงเขาตบแต่ถ้าวิรัตแล้วก็คือไม่ทำอันนี้คือความหมายของการวิรัตคือไม่ทำไม่ได้ทำที่ผิดศีลแต่สมาทานนี่คือตั้งใจว่าเราจะรักษาข้อนี้วันนี้รักษา4 ข้อแล้วกันนี่คือสมาทานครับอย่างของผมนี่ในประเด็นที่จะถามคือว่าศีลขาดไปแล้ว
ถ้าศีลขาดไปแล้ว จำเป็นต้องมาขอกับพระไหมหรือว่าสวดมนต์แล้วก็พระพุทธรูปแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เหมือนกับเราอาราธนาเองแล้วเราก็ทำตรงนั้นจะได้ไหมครับอาจารย์ คือถ้ามาคือเบื้องต้นเนี่ยก็แนะนำให้มา มันจะความมั่นใจขึ้นและได้คำชี้แนะ แต่ถ้ารู้ว่ามันไม่ทันใจเรารู้สึกว่าเราต้องการบริสุทธิ์เดี๋ยวนี้เราต้องมีจิตสำนึกเหมือนเดี๋ยววันนี้จะมีการขออโหสิกรรมเรารู้ตัวว่าเราผิดก็น้อมว่าเราผิดไปละแล้วต้องตั้งใจใหม่คือสมาทานใหม่ว่าเราจะไม่ทำอีกละเหมือนการปรงอาบัติพระนะครับเวลาท่านปรงอาบัติผมทำผิดข้อนี้รู้ว่าผิดข้อนี้ผมสำนึกแล้วสำนึกผิดว่ามันผิดแล้วก็เดือดเนื้อร้อนใจแน่นอนจิตไม่บริสุทธิ์แล้วก็การกระทำไม่บริสุทธิ์ในการผิดศีลสำนึกแล้วก็ตั้งใจใหม่อันนี้คือการที่เป็นการอโหสิกรรมให้กับตัวเองแล้วก็ตั้งใจใหม่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะมีพิธีอโหสิกรรมคือต้องสำนึกจริงๆว่าเราผิดไปแล้วให้ดีดการก็ดีทั้งกายวาจาใจเราสำนึกในความผิดนั้นถ้าเราปากเฉยๆเนี่ยสมาทานศีลข้อ 1ไม่ขาดสัตย์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์เนาะแต่ข้างในใจเนี่ยเราไม่ได้สำนึกเลยแล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะรักษาศีลจริงๆจังๆใหม่เดี๋ยวก็สมาทานใหม่อันนี้คือความสำนึกมันจะอ่อนไปแต่ว่ามันก็ระดับหนึ่งอะเนาะแต่ถ้าให้มันแบบเต็มที่แหละก็คือต้องสำนึกแล้วก็ไม่ทำอีกนี่คือการเรียกว่าสมาทานด้วยตนเองได้เลยขอบคุณครับอาจารย์ครับ หลักการเดียวกับการขออโหสิกรรมเนาะต้องมาจากจิตสำนึกว่าผิดไปแล้วก็จะไม่ทำอีกไม่ก็ยังดีอย่างน้อยก็ยังสำนึกกันเนาะแต่ถ้ามันอยู่ที่กำลังใจอยู่ที่กำลังใจก็ท่านก็ให้รักษากำลังใจถ้ากำลังใจสูงเนี่ยคือบารมีเขาเรียกว่าบารมีเต็มเพราะถ้าบารมีเต็มแล้วเนี่ยศีลนี่เป๊ะเลยหรือว่ากำลังของพระโสดาบันครับใช่อันนี้ซอฟต์พาวเวอร์เลยบุญและบารมีเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงคนที่จะดังได้เนี่ยมันต้องมีทั้งบุญและบารมีใช่ไหมเพราะนั้นการสั่งสมกำลังใจกำลังบุญกำลังบารมีเนี่ยเป็นซุปเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์ของจริงที่ทุกคนควรจะผลิตและน้อมนำมาและสั่งสมขึ้นไปเดี๋ยวเราไปพักผ่อนเนาะตอนนี้ได้เวลา5:17ให้เวลาอีก10 นาทีแล้วกันเนาะไปดื่มน้ำปานะพักผ่อนอิริยาบถกันก่อนไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาร่วมตอน5:30ก็จะมาสวดมนต์กันคราวนี้สวดมนต์ข้ามปีของจริงแล้วจากนั้นตามด้วยอโหสิกรรมเป็นรายการสุดท้ายในค่ำคืนนี้ก่อนที่เราจะกลับกันไปพักผ่อนตามเหตุปัจจัยเนาะแล้วพรุ่งนี้ก็เจอกัน5:30ไหมหลวงพี่ปอพรุ่งนี้มีบิณฑบาตมีบิณฑบาตบิณฑบาตตอน7:30เนี่ยไม่ที่นี่7:00ใช่ไหมที่เดี๋ยวลาให้เพราะว่าเวลาทำอโหสิกรรมเนี่ยศีล8มันจะคล่องกว่าไปเข้าห้องน้ำห้องท่าเนาะเดี๋ยวก็ขอหลวงพี่โอปอนำเหมือนเดิมนะสาธุหลวงพระอาจารย์โอปอท่านจะเสียงหวานหลวงพี่จะดุดันพระอาจารย์ศรีคเนศก็ทางหวานเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิชาการท่านจะเต็ม ดีเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวให้หลวงพี่ศรีคเนศนำนี่เรื่องของการปฏิบัติเลยส่งมอบหน้าที่ต่อ ตอนนี้มีทำงานเกี่ยวกับกรรมฐานโบราณอยู่พอดีเลยข้อมูลทั้งเชิงวิชาการแล้วก็เชิงประวัติศาสตร์แล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลยการปฏิบัติดีแล้วนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ได้ท่านมาอีก1กองกำลังสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติ
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปยาวเลยครึ่งชั่วโมงนิดแล้วก็ตามด้วยอโหสิกรรมถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาอย่างเนี้ยเรากำลังสวดมนต์กันอยู่แล้วก็พระอาจารย์ภัสกรกำลังนำอโหสิกรรมอยู่ที่ยุพุทธิกาสมาคมปรากฏว่าได้ยินข่าวอันหนึ่งก็คือซานติก้าผับเกิดเหตุเพลิงไหม้มีคนติดภายในอยู่หลายคนแล้วท้ายที่สุดแล้วมีภาพหลุดออกมาในไลน์โอ้โหน่ากลัวมากก็เลยทำให้ผู้รู้นั้นลองดูซิว่าทำไมท่านเหล่านั้นเนี่ยจึงไปประสบชะตากรรมแบบนั้นก็มีหลายๆท่านแล้วกันที่เขาสามารถรับรู้เรื่องราวอะไรประเภทเหล่านี้ได้เนี่ยท่านก็บอกว่าอ๋อเพราะครั้งหนึ่งพวกเนี้ยเคยจุดไฟก็คือจุดฟางนี่แหละเผาเรียกว่าล้อมเขาเรียกว่าต้องการพื้นที่แล้วปรากฏว่ามันมีเหมือนกับฝูงลูกไก่เยอะแยะไปหมดเลยติดอยู่ในวงล้อมแล้วก็นอกจากฝูงรูปเป็นกลุ่มนกกระทาโดนไฟคลอกเนี่ยเป็น10ตัวแล้วก็ตายเพราะนกกระทามันอยู่ในพงหญ้าท้ายที่สุดนั่นแหละนี่คืออีกหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการรับบุพกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นตามเหตุปัจจัยเนาะสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกไว้ว่าท่านไม่สามารถจะช่วยเราได้พระพุทธเจ้าท่านไม่ใช่ผู้วิเศษนะคุณโยม4อย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่สามารถช่วยเราได้ก็คือ1ในเรื่องของกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมนั้นจะบอกว่าพระพุทธองค์ช่วยบั่นทอนหรือว่าช่วยลดตัวกรรมให้ข้าพเจ้าหน่อยได้ไหมไม่ได้สิ่งใดที่เกิดจากการกระทำของเราสิ่งนั้นเราต้องยอมรับในการกระทำของเรานั้นเกิดขึ้นต่อไปเรื่องที่สองที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่สามารถจะช่วยเราได้ก็คือในเรื่องของปัญญาเรื่องปัญญาให้กันไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จักฝึกไม่รู้จักรับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเจริญสติในเรื่องของการเจริญสมาธิในเรื่องของการเจริญวิปัสสนาทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องลงด้วยปัญญาอย่างเมื่อกี้ที่คุณโยมถามในเรื่องของวิปัสสนาคือสมาธิเนี่ยมันมีทั่วไปอย่างที่หลวงพี่บอกอะคุณโยมจะนั่งสมาธิหรือว่าคุณโยมจะมีสมาธิยกน้ำหนักนักกีฬายกน้ำหนักก่อนจะยกเนี่ยยกลูกเหล็กเขาต้องตั้งสมาธิก่อนเห็นไหมก็เป็นสมาธิคนจะว่ายน้ำคนจะแข่งขันกีฬาเนี่ยต้องมีสมาธิก่อนต้องตั้งสมาธิเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธของเราเนี่ยเด่นกว่าคนอื่นก็คือกูไม่มีเฉพาะสมาธิแต่เรามีวิปัสสนาเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่หลวงพี่ศรีคเนศบอกการเราเจริญวิปัสสนาด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นปัญญานั้นจะเป็นผู้ตอบถ้าสายกรรมฐานเขาจะบอกว่านี่คือผู้รู้ใครคือผู้รู้ปัญญาไงแล้วใครอ่ะไม่ใช่ปัญญานิรันดร์กุลนะไม่ใช่นะคนละเรื่องเลยแล้วผู้รู้ก็ไม่ใช่คนภายนอกผู้รู้ก็คือตัวเราปัญญาก็คือสมองของเรานี่แหละที่มันตอบตอนที่เราคบคิดตอนที่เราลงทั้งหมดทั้งมวลให้เคลียร์เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองนะในส่วนของปัญญาที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่สามารถช่วยเราได้ข้อที่สามที่องค์พระสัมมานั้นไม่สามารถจะช่วยเราได้ก็คือในเรื่องของพระนิพพานในส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยแม้พระพุทธองค์ท่านจะทรงเข้าสู่ปรินิพพานได้ถ้าเราบอกว่าขอให้พระองค์นั้นช่วยกระผมไปนิพพานเหมือนพระองค์หน่อยได้ไหมไม่ได้ทุกอย่างต้องฝึกและปฏิบัติด้วยตัวเองทั้งนั้นเพราะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเราฝึกได้ขั้นไหนเรารู้อะไรมากแค่ไหนนั้นทั้งหมดเป็นปัจจตังคือรู้ได้ด้วยตัวเราเองดังนั้นในสุดนี้จุดข้อที่สามนี้พระพุทธองค์ก็ไม่สามารถช่วยได้และข้อสุดท้ายที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านไม่สามารถช่วยได้แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นพระผู้ทรงสัพพัญญูคือรู้ทั้งหมดทั้งมวลรู้ทุกสิ่งเพราะว่าท่านรู้ด้วยภูมิและปัญญาและภพชาติที่พระพุทธองค์ท่านนั้นเวียนมาตลอดจนกระทั่งมาภพชาติสุดท้ายท่านจึงบอกว่าท่านเองนั้นก็ไม่สามารถ
ที่จะทำให้ใครต่อใครบนโลกใบนี้เข้าถึงและรับรู้ในสิ่งที่พุทธองค์นั้นได้ตรัสรู้ทั้งหมดได้เพราะฉะนั้นเราท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนนั้นเราเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในโลกเราเป็นผู้ที่โชคดีและอยู่ใกล้ชิดในพระพุทธศาสนาเราได้ใกล้ชิดกับข้อพระธรรมอันแท้จริงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือ4ข้อที่เราบอกได้เลยว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้วิเศษพระพุทธเจ้านั้นก็ไม่ได้สร้างโลกโลกนั้นสร้างพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นการเกิดดับทั้งหมดทั้งมวลนั้นแน่นอนที่สุดมันเป็นระบบของจักรวาลโลกวันหนึ่งก็ต้องแตกดับเพราะมันต้องเจอบิ๊กแบงบิ๊กครัชเข้ามาแต่ท้ายที่สุดแล้วโลกก็ต้องเกิดใหม่จากฝุ่นเล็กๆที่อยู่ในอวกาศมันก็จะทับถมจับตัวกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆแน่นอนที่สุดท้ายที่สุดก็จะเป็นโลกอีกหนึ่งใบขึ้นมาและโลกนั้นเองเราก็จะได้เจอกับพระศรีอริยเมตไตรแต่ก็ต้องบอกเนาะว่าอีกอันหนึ่งโลกคู่ขนานมีไหมการค้นพบของนาซาหลวงพี่จำชื่อดาวไม่ได้ดาวดวงนี้มีบรรยากาศชั้นบรรยากาศเหมือนโลกมากทุกอย่างเลยเหมือนโลกแต่วงรอบของดาวดวงนี้อยู่แค่200วันเท่ากับ1ปี200กว่าวันเท่ากับ1ปีแล้วที่การค้นพบณปัจจุบันนั้นมันเหมือนกับว่าบรรยากาศของดาวดวงนี้นั่นคือโลกที่ย้อนกลับไปเมื่อ200ล้านปีที่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือการค้นพบในหลักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าศาสนาพุทธคือวิทยาศาสตร์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ที่กล้าที่จะฟันธงเป็นวิทยาศาสตร์แบบละเอียดเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันถูกพิสูจน์มาวิทยาศาสตร์จะมักจะพิสูจน์เรื่องราวตามหลังของพระพุทธศาสนาแล้วทั้งสิ้นพระพุทธศาสนานั้นค้นพบมาแล้ว 2,500 ปีอะไรเป็นเครื่องยืนยันล่ะคุณโยมธรรมะเหรอธรรมะบางอย่างก็บิดพริ้วเพราะคนหลวงพี่ให้ดูจีวรแฟชั่น 2,500 กว่าปีตีไป 2,600 ปีปัจจุบันแฟชั่นนี้ยังคงล้ำสมัยอยู่กับหมู่ภิกษุเพราะนี่คือรูปแบบที่พระอานนท์นั้นได้ออกแบบตามคันนาแล้วถามพระพุทธเจ้าว่าชอบไหมพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงบอกว่าดีและท้ายที่สุดแล้วพระพุทธเจ้านั้นก็ยังมีส่วนร่วมในการเย็บปักถักร้อยเรียกว่าจีวรให้กับเหล่าพุทธสาวกบางรูปเสียด้วยซ้ำเห็นไหมพระอานนท์เป็นดีไซเนอร์ระดับโลกใช่ไหมและเป็นอมตะแล้วยังคงใช้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังคงใช้ต่อไปเห็นไหมเครื่องยืนยันอันถาวรไม่มีบิดผิวยกเว้นสีนะสีนั่นก็แปลกกันไปก็ว่ากันไปอันนั้นนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะทำการสวดมนต์ข้ามปีต้องบอกเลยต้องข้ามปีและตรงนี้เนี่ยหลวงพี่อยากให้คุณโยมนั้นเมื่อกี้เราฝึกกรรมฐานกันแบบไหนวางจิตอย่างไรหลวงพี่บอกเลยว่าอะไรก็ตามที่เป็นความวุ่นวายในชีวิตที่เพิ่งผ่านมาไม่ว่าเป็นเมื่อวานหรือว่าตอนเย็นที่ผ่านมาใครทำให้เราลำบากใจเดือดเนื้อร้อนใจทิ้งมันไปคุณโยมแล้วเราจะทำอะไรต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็ทิ้งมันไปขอให้อยู่กับปัจจุบันณขณะนี้ที่เรากำลังทำการสวดมนต์เมื่อจิตอันเป็นสมาธิเกิดขึ้นจิตเคลียร์อย่างโปร่งใสผ่องใสการขออะไรก็ตามเดินสมาธิตามกำลังทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยคำอธิษฐานมักจะเป็นจริงเสมอเพราะเราใช้สมาธิเป็นพุทธบูชาเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ที่มารวมกันนะก็ประมาณ1,000 กว่าคนโอ้ไม่หวั่นไม่ไหว เดี๋ยวต้องให้หลวงพี่โอปอพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณโยมบางท่านยังไม่มาเนาะ
ไหมครบไหมไม่เป็นไร ห้องน้ำห้องท่าบางท่านจะต้องไปนอนที่ธรรมสถานก็ตามหลวงพี่ไม่ต้องตามพระอาจารย์วิโรจน์ท่านพำนักที่ธรรมสถานเดินตามพระหมาไม่กัดคุณโยมใช่ไหมสุภาษิต หมากัดพระก่อนหรือเปล่า ถูก สุภาษิตไทย เพราะว่าพระนำหน้าโดนกัดก่อน นั่นแหละก็อีกหนึ่งค่ำคืนปกิณกะทำกับ3เขาเรียก3เกลอนะระหว่างพระอาจารย์โอปอพระเจ้า3พระองค์พอดีไงต้องเลยต้องมี3แล้วก็ท่านอะไรท่านพระอาจารย์วิโรจน์แล้วก็ท่านศรีคเนศนะ3ท่านทางเหนือนี่เขาเรียกพระพุทธเจ้าเรียกพระเจ้าเฉยๆเนาะพระเจ้าเก้าตื้อพระเจ้าคือพระเจ้านี่ของเรามาก่อนนะคิดมาเรียกทีหลังเรียกพระเจ้าคือเรียกตามเราถูกแต่คือเราตัดพระพุทธคือสมัยก่อนคนเมืองเขาก็เรียกกันสั้นๆเรียกพระเจ้าพระเจ้าเก้าตื้อพระเจ้าอันนี้พระเจ้า3พระองค์เรียก3 ตน3 ตนพระเจ้า3 ตน3 ตน3 ตนอันนี้แบบเมืองนั่นแหละเมืองเจ้า3 ตนพระเจ้าเก้าตื้อพระเจ้าอะไรอีกเยอะแยะพระเจ้าเมงลายพระเจ้านี่ก็พระเจ้าอันนั้นไม่ใช่แต่อันนี้ตุเจ้าตุบางคนก็สงสัยตุแปลว่าอะไรก็น่าจะมาจากสาตุนั่นนี่แหละแต่ว่าเนนเมื่อก่อนมาไฟหินใหม่ๆนี่สับสนเนาะเขาเรียกเนนว่าพระเรียกพระวัตตุตอนนั้นเนนมาเรียกไม่ใช่มีคนมาเรียกพระแล้วก็หันไปขวับมีอะไรเหรอไม่ใช่ครับพระอีกคน เป็นเนนั่นเนนไม่ใช่เหรอเนี่ยแหละครับเนนเขาเรียกว่าพระส่วนพระเนี่ยเรียกวัตตุนี่คือเหนือนี่โอ้โหปวดหัวงงเลยงงเลยเอาก็นึกว่าเรียกเราแต่บางทีคุณโยมก็ต้องดูนะว่าพระหรือเปล่าหรือเป็นเนนบางทีเนนหน้าแก่40ยังเป็นเนนอยู่ก็มีเพราะฉะนั้นวัดป่าแดงเนี่ยเนนกล่องเพราะว่าบวชเขาเรียกว่าบวชพระไม่ได้แต่เพราะว่าร่างกายพิการหลังกล่องหลังโก่งก็เลยบวชเป็นเนนจนอายุตอนนี้น่าจะ50แล้วมั้งบางคนก็จะบอกสาธุตู้เจ้าคือบางทีต้องถามก่อนนะคุณโยมว่าตกลงพระหรือเนน นี่แหละมันมีอะไรเยอะเวลาเรามาอยู่ในความเป็นสมณะเนี่ยตรงนี้ก็เลยต้องชี้แจงมันเดี๋ยวเอาเริ่มครบแล้วเนาะเตรียมเปิดที่หน้า172แล้วกันเราจะได้สวดบทธรรมจักรท่านกับปวัตนสูตรท่านที่เรียกตู้เจ้าพระเจ้ามาแล้วเนี่ยนิมนต์พระเจ้าสมัครเสียดายอันนี้จังเลยอุตส่าห์ยกมาต้องขึ้นไปนั่งสวดบนนั้นไหมเนี่ยใช่โอ้โหแล้วเดี๋ยวเนนให้ผมยกขึ้นมาเนี่ยหนักมากครับอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่ยกในส่วนของไมค์นี้ให้กับพระอาจารย์นะอันนี้มาร่วมสวดมนต์นะสวดมนต์ฮะก็เดี๋ยวเราจะร่วมสวดบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นบทแรกที่พระพุทธเจ้าเทศให้พระอัญญาโกณฑัญญะหน้า172นะเพื่อให้ต้อนรับสู่อรุณวันใหม่เป็นก่อนที่จะสวดมนต์ก็ตั้งสติเนาะตั้งใจตั้งสติน้อมรำลึกถึงพระธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้อบรมสั่งสอนเทศนาจนเกิดการเห็นธรรมนะการดวงตาเห็นธรรมนั่นเป็นมงคลสูงสุดแหละที่ว่าการได้เห็นธรรมคือทางสายกลางเป็นทางสายเอกที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น
จากกิเลสทั้งปวงที่นำให้เราทั้งหลายต้องพบปะกับความทุกข์การสวดมนต์ก็เป็นการถวายเสียงแก้วเสียงบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นที่พึ่งที่ระลึกการระลึกเนี่ยก็แปลว่าสติก็แปลว่าการระลึกสติก็คู่กับสัมปชัญญะเนาะเป็นธรรมที่เรียกว่ามีอุปการะมากตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงพระนิพพานเพราะฉะนั้นในขณะที่สวดเราก็มีการทั้งระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการระลึกถึงความดีงามระลึกสิ่งใดเราก็จะเป็นสิ่งนั้นบ่อยๆนะระลึกถึงคุณงามความดีได้แก่พระปัญญาบริสุทธิ์พระเมตตากรุณาอันบริสุทธิ์และพระวิสุทธิคุณคือความบริสุทธิ์บริบูรณ์ห่างไกลจากกิเลสอาสวะทั้งหลายห่างไกลจากความไม่รู้เกิดดวงตาเกิดปัญญานำชีวิตให้ไปถึงความพ้นทุกข์ด้วยกันพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเราก็เปิดที่หน้า172เดี๋ยวอัตมาภาพจะกล่าวบทขัดก่อนเนาะแล้วพอบทขัดเสร็จเราก็จะขึ้นบทสวดเอวัมเมสุตังพร้อมกันอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถาคโตปัทมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะปวัตเตนโตโลเกอัมปติวัตติยังยัตถาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจัมมันชิมาจตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตตนังนาเมนาวิสุตังสุตังธรรมจักกัปปวัตตนังวัยยากรณปาเทนะสังคีตันตัมปนามาเสเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตาเนมิขทาเยตราตระโคภควาปัญจวัคคิเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะภาชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนันทัสสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอานัมทัสสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโพอันเต
อนุปคัมมามัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสัมมายาอภิญญายสัมโพธทายานินายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสัมมายาอภิญญายสัมโพธายานิพานายสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโกไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปสัมมายาอภิญญายสัมโพธายานิพพานยสังวัตติอิทังโคปันภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนะสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิจังนาลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปันภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตราตราพินันทินิสัยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปันภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคานิโรธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปันภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยทังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา เท
ทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทาทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหะตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจะสัจจิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปานิทังทุกขานิโร
ทัคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจะคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการะยะถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวะหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสมาระเกสัพพรัมมเกสาสมณพรัมมนิยาปัชยสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพรัมมเกสาสมณพรัมมนิยาปัชยสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอากุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุณพพโวติอิธามโวจะภควาอาตตมนาปัญจวัคคิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนวัยยะการณาสมิงพันยมานิอายสมโตโกนทัญญาสวิราชาวีตามลังธรรมจากขุงอุทปาทิยากินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตานิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธามาจากเกภุมมาเทวาสะธรรมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตันเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมาจากกังปวัตติตังอาปฏิวัตติยังสามเณนวาพรหมเนนวาเทเวมาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวะโลกัสมินเตภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัททังสุตวายามาเทวะสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวะสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวะ
สัทธมโนสาเวสุงนิมมานารตีนังเทวานังสัทธสุตตวาปารณิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปารณิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตามภารณสิยังอิสิปตันเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอาปฏิวัตติยังสมณเณนวาพรหมเณนวาเทเวนวามาเรนวามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินเตอิติหัตเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยะวะพรหมโลกาสัทโธอาภูคาจิอายะจัทธัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอาปะมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานาเทวานุภาวังอัฏฐโคภควาอุทานะอุทาเนสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอิติหิทังอายะสมะโตโกนทันยะสะอัญญาโกนทันโยตะเวนะนามนังอโหสิติต่อไปก็พุทธคุณนะตบท้ายหน้า179ตามด้วยสุโขไม่ใช่พุทธคุณแล้วกันเนาะอิติปิโสธรรมดาอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธรรมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาทาปุริสปุกกลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติสุข
โขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธัมมเทศนาสุขาสังสัสสะสามัคคีสามัคคานังตาโปสุโขกัตติเศธโธชาเนตัสสมิงเยโกตาปฏิชายิโนวิจาจารณะสัมปันโนโสเสเทวามนุเสทิวาตาปฏิอาทิโจรัตติมาภาติจันทิมสันนัตโธคัตติโยตาปฏิชายิตาปฏิพรหมโนอัฏฐสัพพมโหรัตพุทโธตาปฏิเตชะสาอาโรคยาปรมาลาภาสันตุถีปรมาทานังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังชยันโตโพธิยามูเลสักยานะนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชัยโยโหหิชยาสุชัยมาคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานาอาคาปะตัวปะโมทติสุนาขาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหตัวจะสุยิตทังพรหมจาริสุปทาขีนังกายกรรมวาจากรรมังปทาขีนังปทาขีนังโอกรรมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกัตตวะนาลพันตัตเถปาทาคิเนสาธุอายุวันโนสุขขังพลังด้วยกันทุกคนมีความสุขสวัสดีปีใหม่อโมทนาผู้ที่อยู่ข้างซ้ายของเราข้างขวาก็ได้หันไปอนุโมทนาด้วยกันสาธุเดี๋ยวพระอาจารย์สมัครจะพรมน้ำมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชให้ทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเดี๋ยวชยันโตอีกสักรอบหนึ่งเนาะชยันโตอัมโพธิยามูเลสักยานะนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิชยาสุชัยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปะตัวปะโมทติสุนาขาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัวจะสุยิตทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานาลพันตัตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชัยโยโหหิชยาสุชัยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาขาตังสุมัง
สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมะปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันตัดเทปทากิเนสุขสันต์วันปีใหม่อาตมาได้เปรียบหน่อยได้เห็นพลุเนาะ หันไปข้างหลังก็อาจจะพอเห็นพลุได้อยู่แต่ต้นไม้บังนิดหนึ่งต่อไปเดี๋ยวหลวงพี่เรียวท่านก็จะได้กล่าวคำอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเนาะให้ผู้ที่เราได้เคยล่วงเกินทั้งทางกายวาจาใจอีก10 นาทีอีกสักครู่เนาะตอนนี้เที่ยงคืนเที่ยงคืน5 นาทีอีก4 นาทีเนาะจะได้เที่ยงคืน9 นาทีก้าวหน้านะก้าวต่อไปนะสู่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะเพราะว่าหวยก็ออก89นะนั่นรอให้เลข9แซวเล่นเนาะเดี๋ยวช่วยกล่าวเรื่องอโหสิกรรมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในกรรมฐานโบราณอันนี้อ้างอิงกรรมฐานโบราณจะมีการกล่าวคำขอเข้ามาที่เราเข้าใจกันว่าอโหสิกรรมเนี่ยอันนี้คุยรอเวลานะครับได้เวลาก็ท่านเลียวได้เลยนะคือมันจะมีการเขาเรียกอะไรเราเนี่ยมีการเกิดหลายภพหลายชาติหลายกับหลายกันมันจะมีที่เราก็อาจไม่รู้ว่าเราเนี่ยได้มีการประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในส่วนของกรรมฐานโบราณก็จะต้องมีการกล่าวคำขอขมาขอขมาพระพุทธขอขมาพระธรรมขอขมาพระอริยสงฆ์ขอขมาพระกรรมฐานแล้วก็ขอขมาพระอาจารย์ผู้บอกกรรมฐานเพื่อให้เว้นซึ่งโทษภัยต่างๆที่เราเคยพลาดพลั้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะเวลาเราปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยหลายคนอาจจะพบนะว่ามันไม่สามารถไปได้ต่อมันไม่สามารถทำแล้วเจริญไปได้ต่อนะก็พึงให้ระลึกรู้ได้เลยว่าหนึ่งในสาเหตุหนึ่งในหลายๆสาเหตุเขาเรียกว่าถูกปิดกั้นนะถูกปิดกั้นทางธรรมดังนั้นแล้วเนี่ยเพื่อความหมดจดเพื่อความเป็นมงคลเพื่อการปฏิบัติธรรมให้รู้ให้เข้าใจถึงธรรมปัญญาบังเกิดมีดังนั้นแล้วผู้ที่รู้ก็จะทำการขนขวายขมาลาโทษในโซนภาคเหนือเราเนี่ยก็จะเห็นได้วัดภาคเหนือนะก็จะมีการเขาเรียกอะไรขอเข้ามาในหมู่สงฆ์หรือในพิธีกรรมทางพุทธเนี่ยทางโซนภาคเหนือเนี่ยก็จะมีการวันทาขอเข้ามาตบท้ายอันนี้เป็นกลิ่นอายของประเพณีวัฒนธรรมเดิมของกรรมฐานโบราณแต่ในโซนเหนือจะเป็นกรรมฐานโบราณล้านนาท่านเดียวพร้อมแล้วนะนิมนต์ครับก็ในช่วงอโหสิกรรมทั้งบุคคลที่อยู่ทางบ้านตรงนี้ด้วยแล้วก็ผู้ที่ร่วมในกรรมฐานในวันนี้เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวหลวงพี่จะด้วยความรวบรัดเพราะว่าหลายๆท่านก็เพลียเพราะว่าวันนี้อสุภกรรมฐานหนักมากเนาะก็
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งหมดทั้งมวลเอาละคุณโยมณตอนนี้เหมือนเดิมเคลียร์ใจให้ว่างเข้าไว้แล้วหลวงพี่ก็จะนำอโหสิกรรมณตรงนี้ เริ่มเลยเด้อ9 นาทีพอดีขอบรมพุทธานุญาตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระอาจารย์นพพรอธิจวังโสพระอาจารย์สมบัติภูริปัญโยท่านอาจารย์แม่ชีเพียงเดือนธนสารพิพิธพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนและพระอาจารย์เกียรตินรงค์กิติวัฒโนผู้เริ่มต้นในการขอประกาศอโหสิกรรมให้กับเหล่าพรหมเทพเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหลายให้ได้มาร่วมเมตตาให้อโหสิกรรมกับเหล่าผู้ร่วมประกาศและโมทนาความดีอันเป็นเมตตาและมหากุศลในครั้งนี้ขอจงประทานอนุญาตด้วยเถิด ตั้งนะโม3 จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปหลวงพี่จะชุมนุมเทวดาก็ขอให้ทุกคนนั้นกำหนดจิตกำหนดใจใครก็ตามที่เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเรานั้นหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราบัดนี้เราอันมีจิตผู้เป็นมหากุศลในครั้งนี้ก็ขอให้ประกาศให้อโหสิกรรมเพื่อเป็นธรรมะทายทานก็เชิญขอท่านทั้งหลายทั้งปวงนั้นมาร่วมเป็นสักขีพยานมาร่วมโมทนาความดีในครั้งนี้ให้เป็นมหากุศลให้อโหสิกรรมกับเราไปพร้อมๆกันก็ขอเชิญด้วยณตอนนี้หลวงพี่จะชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคันจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสัคโมคดังสักเขกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจักขาเมตารุวนคาเนเคหาวัตุมหิเกเตปุมมาจยันตุเทวาชารทลวิสเมยาคขันธพนาอาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทะโวเมสุนันตุธรรมัสสวนากาโรยามพะทานตาธรรมสวนากาโลยามพะทานตาธรรมัสสวนากาโลอะยามพะทันตาว่าตามหลวงพี่โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระธรรมเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอริยสังฆเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอัครสาวกเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอสีติมหาสาวกเจ้าทุกพระองค์โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุกับพระอรหันตสาวกเจ้าทุกพระองค์ต่อไปนี้หลวงพี่พูดเนาะให้ทุกท่านน้อมจิตตามเพื่อความรวดเร็วขอพระบรมพุทธานุญาตขอพระองค์ทรงประทานพระวโรกาสให้ข้าพระพุทธเจ้าและคณะพร้อมด้วยพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้ทำพิธีขออโหสิกรรมในกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยประมาทล่วงเกินแก่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าท่านผู้ทรงคุณพระคุณความดีและบารมีธรรมทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีหรือแม้ด้วยใจก็ดีนับแต่อดีต16อสงไขยแสนกันจนถึงปัจจุบันชาติเพื่อความหมดเวรสิ้นกรรมเพื่อมรรคผลนิพพานและความวิมุตติหลุดพ้นได้โดยง่ายในฉับพลันนี้ด้วยเถิดตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปนี้เป็นบทขอเข้ามาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติไม่ว่าเราเกิดชาติใดชาติใดภพใดก็ตามทั้งที่รู้และไม่รู้ณบัดนี้เราจะขออโหสิพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันกับตอนนี้นะครับว่าตามหลวงพี่สัมมาสัมพุทโธปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตสวาขาโตภควตาธัมโมปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตรัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตสังโฆอริยสังโฆปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตเถเรมหาเถเรปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมีศีลบารมีศีลอุปบารมีศีลปรมัตถบารมีเนคขมมะบารมีเนคขมมะอุปบารมีเนคขมมะปรมัตถบารมีปัญญาบารมีปัญญาอุปบารมีปัญญาปรมัตถบารมีวิริยะบารมีวิริยะอุปบารมีวิริยะปรมัตถบารมีขันติบารมีขันติอุปบารมีขันติปรมัตถบารมีสัจจะบารมีสัจจะอุปบารมีสัจจะปรมัตถบารมีอธิษฐานบารมีอธิษฐานอุปบารมีอธิษฐานปรมัตถบารมีเมตตาบารมีเมตตาอุปบารมีเมตตาปรมัตถบารมีอุเบกขาบารมีอุเบกขาอุปบารมีอุเบกขาปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตญาณวิมุตติบารมีญาณวิมุตติอุปบารมีญาณวิมุตติปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตมรรคผลนิพพานบารมี
มรรคผลนิพพานอุปบารมีมรรคผลนิพพานปรมัตถบารมีญาณสัมปันโนปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตคุรุอาจาริเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตมาตาปิตเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุต่อไปนี้หลวงพี่จะกล่าวคนเดียวขอให้ทุกท่านนั้นกำหนดจิตตามขออัญเชิญพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของทั้งหลายทั้งปวงจงมาณที่นี้ทั้งหมดจงมาณที่นี้ทั้งหมดจงมาณที่นี้ทั้งหมดขอพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลณที่นี้หรือที่พักอาศัยที่อยู่อาศัยของทุกท่านที่ได้ชมได้ชินได้ฟังอยู่ช่วยเปิดทางด้วยขอท่านท้าวพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลขอเมตตามาดูแลความเรียบร้อยขออย่าให้ใครมากลั่นแกล้งขัดขวางเมื่อมาถึงแล้วที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นสัตว์ขอให้เป็นคนที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นคนแล้วขอให้เป็นคนโดยสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนด้วยแขนขาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจอวัยวะอาการ32ครบถ้วนขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาขอให้หายจากทุกขเวทนาข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ข้าพเจ้าขอแผ่ความดีให้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดได้ขอให้พูดภาษาไทยขอให้พูดภาษาไทยขอให้พูดภาษาไทยขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้ฟังภาษาไทยรู้เรื่องขอให้สมทานศีลห้าได้ขอให้สมทานศีลห้าได้ขอให้สมทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีลห้าได้บัดนี้ท่านทั้งหลายไม่ได้ทำกรรมชั่วอยู่จึงสมทานศีลห้าได้ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ตั้งสมาธิสมทานศีลห้าไปพร้อมๆกับหลวงพี่ท่านใดที่อยู่ในศีล8ก็ขอให้สมทานศีล8อยู่ในใจท่านใดที่ศีล227ก็ขอให้สมทานศีลนั้นอยู่ในใจตอนนี้ขอสมทานศีล5ให้กับเหล่าสัพพวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่านผู้ฟังรวมไปถึงญาติธรรมรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่รับฟังอยู่ณที่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นสมทานศีล5ว่าตามหลวงพี่หรือน้อมจิตตามพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีฮิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวเข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้ประกาศให้อโหสิกรรมเป็นอภัยทานเป็นสัจจะวาจาขอให้ทุกท่านได้นอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าด้วยนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านว่าตามหรือกำหนดจิตตามหลวงพี่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอสีติมหาสาวกเจ้าพระอรหันตสาวกเจ้าทุกพระองค์ท่านท้าวพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลพระสยามเทวาธิราชและคณะทุกพระองค์ขอจงโปรดเมตตากรุณาเสด็จมาเป็นสักขีพยานและร่วมโมทนาในการให้อโหสิกรรมแก่กันและกันและแก่ผู้ที่เคยล่วงเกินต่อข้าพระพุทธเจ้ามาแล้วทั้งหลายทั้งปวงในทุกกับทุกกันทุกอสงไขยจนถึงปัจจุบันชาติข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอประกาศให้อโหสิกรรมแก่ตัวข้าพเจ้าเองตลอดจนถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาบุตรธิดาภรรยาสามีลูกหลานเหลนทั้งหลายญาติมิตรสหายทั้งหลายหมู่คณะผู้ร่วมงานทั้งหลายเจ้านายลูกน้องทั้งหลายคู่แข่งคู่ค้าคู่รักคู่แค้นคู่บุญคู่กรรมทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายอุปชาอาจารย์ทั้งหลายตลอดจนพรหมเทพเทวดามนุษย์สรรพสัตว์สัพพวิญญาณสัพพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านทุกพระองค์ที่เคยเข็นฆ่าทำร้ายรังแกปล้นจี้ลักขโมยเบียดบังยักยอกข่มขืนผิดประเวณีโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นคดโกงตระบัดสัตว์หักหลังทรยศอักตันยูเสียดสีด่าว่าบังคับฝืนใจให้กินเหล้าเมายาทั้งแก่ตัวข้าพเจ้าเองหรือแม้ในบุคคลและสิ่งที่ข้าพเจ้ารักหวงแหนไม่ว่าชาตินี้ภพนี้หรือในภพชาติใดๆก็ตามในทุกกับทุกกันทุกอสงไขยเจตนาหรือไม่เจตนาต่อหน้ารับหลังรู้ไม่รู้อันเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกกายก็ดีทุกใจก็ดีข้าพเจ้าขออโหสิกรรมและให้อโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงจนหมดสิ้นตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานการอาฆาตพยาบาทสาปแช่งจองเวรจองกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยประกาศไว้หรือผูกใจเก็บไว้ในชาตินี้ภพนี้หรือในภพชาติใดๆก็ตามข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมยกเลิกให้เป็นโมฆะทั้งสิ้นเพื่อให้หมดเวรสิ้นกรรมต่อกันและกันนับแต่บัดนี้ตราบจนถึงพระนิพพานขอให้เราท่านทั้งหลายที่อยู่พร้อมหน้ากันในที่นี้ตลอดจนพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อเกิดแม่เกิดพรหมเทพเทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายจงทราบว่าบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ให้อโหสิกรรมแก่กันและกันแล้วและจะไม่เอาการกระทำทั้งหลายในอดีตมาเป็นเหตุทำร้ายทำลายหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกต่อไปข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอโมทนาความดีกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสังฆเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอสีติมหาสาวกเจ้าพระอรหันตสาวกเจ้าทุกพระองค์ท่านท้าวพระยายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลพระสยามเทวาธิราชและคณะทุกพระองค์ที่โปรดเมตตากรุณาเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการให้อโหสิกรรมของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุด้วยอานิสงส์แห่งการให้อโหสิกรรมนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าจงกรุณาให้อโหสิกรรมแก่ข้าพระพุทธเจ้าโดยง่ายเทินโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุขอให้กรรมทั้งหลายจงเป็นอโหสิขอให้กรรมทั้งหลายจงเป็นอโหสิขอให้กรรมทั้งหลายจงเป็นอโหสิขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมชั่วและโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจงยุติการส่งผลขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จขอให้วิบากกรรมดีทั้งหลายทั้งปวงจงส่งผลสำเร็จโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุขอให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพรหมเทพเทวดาสรรพสัตว์สัพพวิญญาณสัพพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงสำเร็จมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินให้อโหสิให้อโหสิให้อโหสิขออโหสิขออโหสิขออโหสิให้อโหสิให้อโหสิให้อโหสิขออโหสิขออโหสิขออโหสิให้อโหสิให้อโหสิให้อโหสิสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเริ่มต้นปีใหม่กับการขออโหสิและให้อโหสิซึ่งกันและกันจากคนข้างๆเนอะแล้วก็จากทุกท่านนะแล้วก็ที่อยู่ในทุกภพก็ขออโหสิแล้วพี่ก็ขออโหสิครูบาอาจารย์ทุกรูปเช่นกันขออโหสิและให้อโหสินะครับท่านขออโหสิให้อโหสิแล้วก็ขออโหสิแล้วให้อโหสิญาติธรรมทุกคนเนาะที่อยู่ณตรงนี้เนื่องจากขึ้นในวันปีใหม่นะตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นร่ำรวยสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้มีอายุวันนะสุขภาละทั้งหมดทั้งปวงเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอัญเชิญเทวดาก่อนสาธุสาธุสาธุทุก
ขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกาปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังบุญญาสัมภตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังภาลังอรหันตานาจะเตเชนะราคันพันธามิสัพพะโสสาธุสาธุสาธุถอยศีลก่อนเนาะเดี๋ยวจะเป็นศีล8ซะเพราะฉะนั้นผู้ที่ศีล8ใครจะถอยศีลก็ถอยเนาะว่าตามหลวงพี่พุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ4ไม่พูดเท็จศีลข้อ5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์สะเทโวผู้เข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิก็ ขออนุญาตพระอาจารย์นำกรวดน้ำหน่อยเนาะก็ไหนๆก็ได้บุญแล้วยะถาให้ผีสัปปีให้พ้นเนาะแล้วก็ตามด้วยมงคลจักรวาลครับเป็นอันปิดพิธีนิมนต์จ้ะยะถาอ้าวทางบ้านรับพรด้วยเด้อยะปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิทิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวันตนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังอาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ
สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตีนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปาทวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรข้าพยาเวราโสกาสัตตุจุปาทวะอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธานังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตาวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสาภมังคาราราคันตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสธาสุทิภวันตุเตภวตุสาภมังคาราราคันตุสาภเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาสุทิภวันตุเตภวตุสาภมังคาราราคันตุสาภเทวตาสัพพสังฆานุอาเวนัสธาสุทิภาวันตุเตสาธุอ้าวล่ะเสร็จแล้วพิธีกรรมวันพรุ่งนี้กี่โมงนะหลวงพี่ตีทำวัดเช้าป่ะจะทำวัดเช้าไหมหรือว่ายาวเลยให้โยมพักผ่อนให้โยมพักผ่อนถ้างั้นก็วันพรุ่งนี้7 โมงเหรอฮะเรา7 โมงพระ7 โมงหรือว่าโยม7 โมงถวายเช้าครับไม่ได้ถวายเพลฮะ6 โมงครึ่งเนาะพระท่านก็คือเดี๋ยวเผื่อโยมจะไปซื้อข้าวของเนาะก็6 โมงครึ่งแล้วกันก็แล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็พระจะบิณฑบาตประมาณ7 โมงครึ่งที่อุโบสถเนาะตามนั้น7 โมงครึ่งถวายภัตตาหารก็คือบิณฑบาตเนาะบิณฑบาตด้วยนี่แหละเขาต้องให้แม่ชาวบ้านตั้งของนี่เราบินกันบนวัดเลยใช่7 โมงครึ่งเอาล่ะเดี๋ยวน้องเนนอยู่ไหมเนี่ยหรือหลับกันหมดแล้วจะขอแรงเก็บอันนี้หน่อย ฟองน้ำโอ้โหหลวงพี่นั่งนาน ไม่ใช่หรอกตกจากที่สูงตรงนี้ไงแล้วมันโอ้โหยังนี่บวมยังบวมอยู่สุดอ้าวโอ้โหตอนนี้ถอยศีลแล้วกินได้ แหมนะ
ญาติโยมบอกเนี่ยหนูก็รอมาคำนี้มาตั้งนานแล้วให้ถอยศีลมาเป็นศีลห้า พระเจ้าถอยศีลได้ไหม แป๊บหนึ่งใช่ไหมแป๊บหนึ่ง คุยเล่น แหมอ้าวตามเหตุปัจจัยกลางไม่ช่วยโยมเก็บเต็นท์หน่อย เพราะว่าโยมกลางเป็นเก็บลืม เอาละก็วันนี้หลายๆท่านก็ได้ร่วมโมทนานะแล้วก็เขาก็มาแสดงความยินดี แล้วก็ขอบคุณ ก็ต้องบอกก่อนว่าเรื่องบางเรื่องมันอธิบายลำบากอย่างวันนี้อย่างที่หลวงพี่บอกอยู่ๆก็บอกยังไม่ครบท่านเราก็นึกว่านั้นเองพูดใครวะยังไม่ครบท่านมองไปอ๋ออีก20กูยังไม่ได้ผูกสายศีล ก็เลยขึ้นไปผูกก็ได้น้องเนนนี่แหละเป็นกำลังสำคัญขอบคุณมากขอบคุณมากทุกท่านทุกรูปเนาะน้องเนน เดี๋ยวรวบรวมไว้ตรงนี้ก่อนคุณโยมพรุ่งนี้ เราก็จะมานั่งกันอีกตรงนี้แหละแต่ว่าเราไม่ใช้เต็นท์แล้วล่ะอันนี้ก็คือเป็นการถวายภัตตาหารเช้าต้องให้พรต้องทำพิธีกันตรงนี้ก่อนเพราะว่าปีใหม่เนาะพรปีใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านเจ้าอาวาสก็พรมน้ำมนต์ให้อีกรอบหนึ่งท่านใดที่จะพักเวรกรรมน้องเนนรูปไหนทำเป็นน้องเนนบอกผมก็ทำไม่เป็นครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับหลวงพี่เช่นกันขอให้เสียงหล่อๆเสียงงามๆรูปงามๆรวยๆสาธุขอให้สุขภาพดีทั้งคู่เลยขอให้สุขภาพดีให้สวัสดีปีใหม่อุ้ยตายแล้วขอโหสิเทศไปแล้ว3 รูปอันนี้เลยไม่ได้ใช้เลยกะว่าจะแบบอันนี้เอาใครอยากฟังเทศเมืองไว้ทิ้งไว้เสียได้เอามานะโมตัสสะตายแล้วค้างผมท่านน่ารักนี่เลยขอบคุณมากมนุษย์ต่างดาวจะรู้ล่วงหน้าท่านมีความรู้เรื่องนี้ถูกคอเลย